คันนี้จะรับกำลังไฟได้สูงสุดแถว80 กิโลวัตต์จนถึง 65%ไฟสูงอัตโนมัติเปิดขึ้นมานะครับยิ่งเห็นระยะที่ไกลออกไปอีกอันนี้เดี๋ยวผมชะลอนะครับข้างหน้าเป็นโค้งตัว S ขึ้นไปตอนนี้ถ้าผมยกเท้าออกจากคันเร่งรถจะไหลไปได้เรื่อยๆนะครับไหลขึ้นเนินไปอุณหภูมิอยู่ประมาณ112องศาแล้วก็เดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งลงมาเนี่ยโอ้โหล้อฟรีนะครับ199องศาแล้วก็บริเวณตรงกลางจานเนี่ยจะอยู่ประมาณ100ถึง110องศานะครับด้านใต้ของแบตเตอรี่วัดถึงพื้นนะครับจะอยู่ประมาณ164ถึง165 USB-C ที่ให้มาก็ถือว่าชาร์จเร็วอยู่นะครับสูงสุดถึง27วัตต์สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ Omoda C5 EV คันด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาขับตัว Omoda คันนี้จากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับถุงปูนคราวนี้เอาไป12ถุงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมขับไปคนเดียวด้านหน้า2ถุงอยู่ตรงกลาง4ถุงแล้วก็ที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายจะมีอีก6ถุงรวมเป็นทั้งหมด12ถุงตรงนี้นะครับถุงปูนแล้วก็มีกระเป๋าเคบินไซส์1อันก็ยังมีที่เหลือๆอีกนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะปิดฝาท้ายนะครับกดปุ่มตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอก่อนออกเดินทางนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมชาร์จแบตเป็น 100% ระยะทางตรงนี้มันจะขึ้นเป็น430กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่แล้วก็พอแบตมันลดลงมานะครับเหลือ 99% ระยะทางตรงนี้ขึ้นเป็น426กิโลเมตรซึ่งอันนี้มันเป็นตามมาตรฐาน WLTP นะครับถ้าเป็นสเปค NEDC เนี่ยจะวิ่งได้505กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้เฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดที่ผมใช้รถอยู่ตอนนี้นะครับคือ 2.2 ก็คือก่อนหน้าเนี่ยเราจะสามารถเลือกให้มันแสดงผลได้นะครับว่าจะให้มันเป็น Dynamic หรือว่าเป็น WLTP แต่ในเวอร์ชันนี้จะไม่มีให้เราเลือกละว่าจะให้มันโชว์ระยะทางตรงนี้เป็นแบบไหนก็คือมันจะโชว์เป็น WLTP อย่างเดียวเลยนะครับที่430กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่ด้านขวาเนี่ยที่เป็น Trip A นะครับ Trip A เนี่ยจะบอกเป็นเวลาชั่วโมงแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเรากดที่ปุ่มพวงมาลัยตรงนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนเมนูตรงนี้พอกดเปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็น Trip B ซึ่ง Trip B ก็จะบอกเป็นระยะทางกิโลเมตรแล้วก็ average speed คือความเร็วเฉลี่ยคือจริงๆมันไม่น่าจะใช่ Trip A และ Trip B นะครับมันเหมือนเป็นทริปเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนหน้าแสดงข้อมูลเฉยๆแล้วก็จะมีโชว์แรงดันลมยางกับอุณหภูมิลมยางนะครับคร่าวๆเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้ผมอาจจะไม่ได้รีเซ็ตตัวทริปให้ดูระหว่างทางนะครับเพราะว่ามันมีอยู่แค่อันเดียวเดี๋ยวเราดูค่าเฉลี่ยรวมๆตั้งแต่จากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ด้วยกันทีนี้มาดูข้อมูลที่ Car Scanner นะครับผมตั้งให้มันโชว์ตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แล้วก็แรงดันแล้วก็กระแสไฟตรงนี้เป็นกำลังไฟนะครับเราจอดรถเปิดแอร์อยู่เนี่ยใช้ไฟ 1.3 ถึง 1.4 กิโลวัตต์อันนี้เป็นอุณหภูมิตัวมอเตอร์นะครับมีอุณหภูมิโรเตอร์กับสเตเตอร์ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีบอกด้วยนะครับว่าแบตเตอรี่ที่เหลือ 99% ตอนเนี้ยมันมีแบตอยู่ที่ 63.3 กิโลวัตต์อเวอร์ซึ่งสเปคของคันนี้คือ61กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็จะวิ่งได้505กิโลเมตร NEDC นะครับวันนี้จุดที่เริ่มออกเดินทางนี้จากการไฟฟ้าตรงบางนานะครับอยู่ตรงแยกสัมภวุฒิเราออกจากที่นี่ตอน3:18 นาทีขับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราเทียบความเร็วกับ GPS ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยบน GPS จะอยู่ประมาณ96ถึง97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราอยู่บนถนนสายเอเชียแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ 80% วิ่งมาเป็นระยะทาง72กิโลเมตรเดี๋ยวไปดูตรงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับคือมันจะต้องกดให้มันเรียงไปเรื่อยๆไม่สามารถกดถอยหลังได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 16.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตร
ซึ่งไอตัวค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาไปเอาระยะทางที่เรารีเซ็ตเนี่ยมาคิดเป็นค่าเฉลี่ยหรือเปล่าขับมาได้ระยะทาง110กิโลเมตรนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 70% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลือ300กิโลเมตรถ้าเอามาบวกรวมกันก็จะเป็น410กิโลเมตรก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับตอนที่ชาร์จเต็ม 100% เนี่ยมันขึ้น430กิโลเมตรซึ่งพอโชว์เป็นระยะทางแบบ WLTP เนี่ยมันจะต่างกันไม่ค่อยมากนะครับแล้วก็ความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่จะอยู่ไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เจอรถติดมาค่อนข้างเยอะขับจะอยู่ประมาณ100ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก่อนก็จะอยู่ประมาณ16ถึง 16.5 กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยนี่จะอยู่ที่69กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้เราขับมาได้ระยะทาง150กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 60% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ257กิโลเมตรซึ่งตอนนี้พอเอาตัวเลขทั้ง2ตัวเนี่ยบวกกันก็จะได้407กิโลเมตรนะครับยังคงใกล้เคียงกับค่าแรกเริ่มตอนแบตเตอรี่ 100% นะครับแล้วก็คร่าวๆเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 10% จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ40กิโลเมตรนะครับก่อนหน้าเนี่ยตอนแบตเตอรี่เหลือ 70% เราวิ่งมา110กิโลเมตรก็บวกไปอีก40ก็เป็น150พอดีอันนี้ก็คือในเงื่อนไขที่บรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมเหมือนกับว่านั่งกันมาเต็มคันเลยนะครับความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ประมาณ100ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่เหลือ 50% นะครับแล้วก็ระยะทางตรงนี้เหลือ215กิโลเมตรก็ครึ่งหนึ่งพอดีเป๊ะเลยเราขับมาได้ระยะทาง193กิโลเมตรนะครับตอนนี้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่79กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้ลดลงมาเหลือ 15.4 กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรนะครับด้านหน้านี้มีแต่รถบรรทุกเลยนะครับ3คันเราจะเห็นว่ากราฟิกตรงเนี้ยก็โชว์เป็นรูปรถบรรทุกนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูก็คือถ้ามันเห็นรถด้านหน้าเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆหน่อยหรือว่าเป็นรถกระบะตู้ทึบนะครับมันก็จะขึ้นโชว์ว่าเป็นรถบรรทุกนี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูด้านข้างนะครับกำลังจะมีรถมาด้านข้างที่หน้าจอเนี่ยก็เห็นรถที่อยู่ตรงด้านข้างเยื้องไปด้านหลังด้วยนะครับสงสัยว่าเขาใช้กล้องด้านข้างเนี่ยจับรถที่วิ่งมาด้านข้างแล้วก็เอาขึ้นมาโชว์บนนี้ด้วยตอนแรกเข้าใจว่าจะโชว์เฉพาะรถที่อยู่ด้านหน้าเพราะว่ามีกล้องตัว ADAS อยู่ในตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่อุทัยธานีนะครับนี่ก็เกือบ6 โมงแล้วน่าจะไปถึงเชียงใหม่สักเที่ยงคืนตี 1นะครับอันนี้ผมเปิด Adaptive Cruise Control ให้รถชะลอเองนะครับก็ขับมาจนหยุดนิ่งนะครับทีเนี้ยพอเมื่อกี้รถมันหยุดเป็นความเร็วศูนย์แล้วเนี่ยมันก็มีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่าให้เราแตะที่คันเร่งเนี่ยเพื่อให้รถเคลื่อนต่อไปได้แล้วก็เมื่อกี้ข้อความที่2ที่เตือนขึ้นมาก็คือบอกว่ารถคันหน้าเนี่ยขับไปแล้วนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ให้ตัวข้อมูลนี่โชว์ขึ้นมานะครับเพราะว่าหากรถคันหน้าเนี่ยเคลื่อนที่ไปแล้วให้เตือนเราขึ้นมาด้วยตอนนี้ขับมาได้217กิโลเมตรนะครับมาถึงที่ปั๊มปตท.กิโลเมตรที่148เดี๋ยวผมแวะฉี่ก่อนนะครับที่นี่ก็มีสถานีชาร์จของรถ EV เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับระยะทางที่เราวิ่งมา217กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 44% ระยะทางเหลือ190กิโลเมตรเราขับมา2ชั่วโมง33นาทีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.3 กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรที่เก็บของตรงนี้นะครับสังเกตว่ามันจะมีไอ้กลมๆตรงนั้นอ่ะมันเอาแอร์นะครับเป่าเข้ามาในกล่องตรงเนี้ย
ทำให้อุณหภูมิตรงนี้ค่อนข้างเย็นนะครับคือผมซื้อน้ำเนี่ยใส่มาแล้วประมาณ2ชั่วโมงตอนนี้จับดูก็ยังเย็นๆอยู่เลยเดี๋ยวมาดูอุณหภูมิขวดน้ำตอนนี้นะครับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ16-17 องศาก็สำหรับขับทางไกลนะครับเอาน้ำมาเก็บไว้ตรงเนี้ยก็มีน้ำเย็นๆกินไปด้วยนะครับหลังจากที่เราจอดรถแล้วกลับขึ้นรถมาใหม่เนี่ยตรง driving hour เนี่ยมันรีเซ็ตนะครับเป็น0ส่วนค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ 15.3 กิโลวัตต์ hour ต่อ 100 กิโลเมตรทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ car scanner นะครับ state of charge ตรงนี้ 44% ก็ตรงกันกับหน้าจอนะครับตรงนั้นก็ 44% แล้วก็จะบอกแรงดันไฟกระแสไฟอันนี้เป็นกำลังไฟที่ใช้นะครับที่ตรงเนี้ยมันจะมีอุณหภูมิจากมอเตอร์นะครับ2ตัวเป็นโรเตอร์กับสเตเตอร์อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะครับว่ามันอยู่ส่วนไหนของมอเตอร์ก็คือตัวโรเตอร์เนี่ยคือแกนตรงนี้นะครับที่มันหมุนส่วนสเตเตอร์ก็คือตรงนี้ระหว่างที่ขับมาเนี่ยไอตัวโรเตอร์นะครับที่เป็นตรงแกนหมุนมันเนี่ยอุณหภูมิมันจะค่อนข้างสูงเพราะว่าที่ตรงสเตเตอร์เนี่ยมันจะมีคูลแลนต์ไประบายความร้อนได้นะครับอุณหภูมิมันก็จะต่ำกว่าส่วนตรงแกนเนี่ยมันก็ต้องส่งต่ออุณหภูมิออกมาที่ทางนี้อีกทีนะครับไม่สามารถระบายความร้อนตรงๆได้เหมือนตัวสเตเตอร์แล้วก็ตัวโปรไฟล์ใน Car Scanner ของ Omoda C5 EV นะครับมันจะมีแบตเตอรี่ State of Energy บอกเราด้วยว่าตอนนี้แบตเตอรี่ที่เราเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 44% นะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่ 27.5 กิโลวัตต์ hour นะครับตอนนี้มาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับขับมาได้230 กิโลเมตรแล้วก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเวลาที่เราจอดรถนะครับแล้วกลับมาขับใหม่เนี่ยมันจะกลับมาที่ Eco Mode นะถ้าเราต้องการขับ Normal Mode นะครับก็ต้องเปลี่ยนโหมดทุกครั้งที่กลับมาขับรถนะครับมาดูที่หน้าจอกลางนะเวลาที่เราเปลี่ยนโหมดแต่ละโหมดกราฟิกก็สวยอยู่นะครับ Sport Mode Eco Mode แล้วก็กลับมาที่ Normal นะครับอันนี้ก็คือเขาอัพเป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดแล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่อาจจะได้เห็นในรีวิวไปEco Mode มันจะออกเสียงว่า ECO Mode อยู่นะครับมาถึงปั๊ม PT ที่นครสวรรค์นะครับปั๊มนี้จะอยู่เลยเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาประมาณ10 กิโลก็จะมีจุดชาร์จของ Elex by EGAT เป็นตู้ใหม่นะครับตู้นี้กำลังไฟ150 กิโลวัตต์ขับมาได้ระยะทาง271 กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 30% พอดีเลยนะครับจะวิ่งได้อีก130 กิโลเมตรคือถ้าเราเอาคร่าวๆที่ผมบอกเนี่ย 10% มันจะวิ่งได้ประมาณ40 กิโลเมตรก็อาจจะตีว่าวิ่งจริงได้อีกประมาณ120 กิโลเมตรนะครับหรือตีต่ำๆนะวิ่งได้อีกสัก100 กิโลเมตรเราเอามาบวกกับทริปที่เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ271 กิโลเมตรคันนี้ก็น่าจะวิ่งได้ถึงประมาณสัก380 กิโลเมตรอยู่นะครับถ้าวิ่งจนแบบแบตเตอรี่เกือบหมดเลยเนี่ยแต่ถ้าเอาแบบใช้งานเดินทางต่างจังหวัดสำหรับตอนนี้นะครับที่สถานีชาร์จมันยังไม่ได้แบบเยอะมากจริงๆเนี่ยเราอาจจะวิ่งให้แบตเหลือสัก 20% เนี่ยเราก็ต้องหาที่ชาร์จละก็อาจจะวิ่งสัก300 กิโลเมตรหรือแบบสักเต็มที่เนี่ยไม่เกินสัก350 กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็คือในเงื่อนไขที่บรรทุกน้ำหนักมาด้วย240 กิโลกรัมนะครับหรือนั่งมาเต็มคันนะครับถ้าขับคนเดียวหรือใช้ความเร็วช้ากว่านี้ผมว่ามันน่าจะทำได้ใกล้เคียงกันกับ430 กิโลเมตรเลยนะครับสรุปว่าชาร์จไม่ได้นะครับไม่แน่ใจว่าตู้รุ่นเนี่ยยังไม่รู้จักกับรถ Omoda หรือเปล่านะครับพอเราสแกน QR code แล้วกด start ที่ตัวเครื่องเนี่ยก็จะบอกให้เราไปเลือกหัวชาร์จใหม่ยังไม่เคยเจออาการนี้เหมือนกันเดี๋ยวไปหาสถานีชาร์จข้างหน้าต่อนะครับยังไงรถเราก็น่าจะวิ่งได้อีกสัก100 กิโลเมตรถัดจากปั๊ม PT มาประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับก็จะมีของปตท.เดี๋ยวเรามาลองดูที่นี่นะครับ
ตอนนี้ระยะทางที่ขับมารวมเป็น276กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลือ 29% แล้วก็ระยะที่จะวิ่งได้เหลือ124กิโลเมตรตอนนี้ชาร์จได้แล้วนะครับที่แบตเตอรี่ 30% เนี่ยชาร์จกับตู้ปตท.ไฟเข้า75กิโลวัตต์นะครับมาดูที่ Car Scanner นะครับตอนนี้กำลังไฟขึ้นมาที่77กิโลวัตต์แล้วก็แรงดันไฟอยู่ที่397โวลต์กระแสไฟอยู่193-194 แอมป์นะครับแล้วก็ถ้าดูเทียบกำลังไฟจากหน้าตู้นะครับในแอปตอนนี้อยู่ที่78กิโลวัตต์ส่วนที่รถนี้อยู่ที่77กิโลวัตต์นะครับกำลังไฟสูงสุดที่รถคันนี้รับได้เวลาที่เราชาร์จ DC นะครับจะรับได้ที่80กิโลวัตต์ผมดูคร่าวๆมันจะรับได้80กิโลวัตต์ถึงช่วงประมาณแบตเตอรี่60ถึง 64% นะครับแล้วก็จะดรอปลงเหลือ60กิโลวัตต์ยาวไปถึง 80% หลังจาก 80% เนี่ยก็จะดรอปลงไปเหลือ35กิโลวัตต์จนถึง 90% เลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 61% นะครับเดี๋ยวดูที่ตรงนี้นะครับรอบก่อนที่ชาร์จเนี่ยพอแบตเตอรี่มัน 64% มันจะดรอปเหลือต่ำกว่า60กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่ 63% นะครับจ่ายกระแสไฟ200แอมป์สูงสุดของสเปคตู้ปตท.เลยนะครับ80กิโลวัตต์ 80.8 แล้วก็รอบก่อนเนี่ยพอมันเกิน 64% มันจะดรอปต่ำกว่า60กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวลองดูว่ารอบเนี้ยมันจะดรอปตอนไหนนะอันนี้64กว่าแล้วนะครับทีนี้กลับมาดูที่แอปนะครับตอนนี้ลงแล้วนะครับพอ 65% เนี่ยค่าตรงที่แอปเหลือ60กิโลวัตต์แล้วนะครับก็จะดรอปช่วงประมาณ 64-65% นะครับคร่าวๆนะครับคันนี้จะรับกำลังไฟได้สูงสุดแถว80กิโลวัตต์จนถึง 65% จากนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่60กิโลวัตต์นะครับค่าหน้าตู้60กิโลวัตต์ไปจนถึง 80% เลยแล้วก็ค่อยดรอปลงต่ำกว่า40กิโลวัตต์นะครับเราชาร์จมาเกือบ20นาทีนะครับไฟที่จ่ายจากตู้มาทั้งหมด25กิโลวัตต์hourก็ไฟที่ได้มาตอนเนี้ยเราน่าจะวิ่งได้เป็นระยะทาง100กว่ากิโลเมตรเลยนะครับเดี๋ยวผมชาร์จสัก 70% นะครับแล้วก็วิ่งไปต่อเราค่อยไปชาร์จข้างหน้าก็ได้ตอนนี้แบตเตอรี่ 70% นะครับแล้วก็ระยะทางเราขึ้นมาเป็น300กิโลเมตรเดี๋ยวน่าจะไปชาร์จอีกทีแถวตากนะครับเมื่อกี้เราใช้เวลาชาร์จไป22นาทีนะครับจากแบตเตอรี่29เป็น 70%แล้วก็ตัวเลขระยะทางที่เพิ่มขึ้นมาตรงเนี้ยประมาณ176กิโลเมตรนะครับ176ถึง180เพราะว่าตอนที่เรามาถึงมันน่าจะเหลือ126กิโลเมตรที่แบต 29% แล้วก็เมื่อกี้เราชาร์จเป็น 70% ระยะทาง300กิโลเมตรนิดๆนะครับตอนนี้มาถึงปั๊ม PT ที่ตากนะครับเดี๋ยวรอบนี้จะลองชาร์จกับตู้ของ Elex by eGat จะได้เช็คดูนะครับว่าสรุปเนี่ยมันชาร์จได้เกิน80กิโลวัตต์หรือเปล่าแล้วก็คันนี้พอช่องชาร์จอยู่ด้านหน้านะครับคือถ้าเราจะดูกล้องเนี่ยมันจะต้องมากดเปิดก่อนปกติถ้าเราถอยหลังเข้าเราใส่เกียร์ R มันก็จะเปิดกล้องนะครับสำหรับกล้องรอบคันเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะครับอันนี้กลางคืนภาพก็ยังชัดแต่ว่าสังเกตว่ามันอาจจะมัวๆหน่อยคิดว่าน่าจะเป็นพวกคราบน้ำฝนที่มันแห้งติดอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็เราดูเป็นแบบ3มิติได้รอบคันมาดูที่แบตเตอรี่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 25% ระยะทางเหลือ106กิโลเมตรเราวิ่งมาจากที่นครสวรรค์นะครับปั๊มที่เราชาร์จล่าสุดตอนนั้นแบตเตอรี่ 70% ก็ใช้ไป 45% นะครับแบตลดลงไปตรงเนี้ยประมาณ200กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางที่เราวิ่งมาตอนนี้ทั้งหมด430กิโลเมตรนะครับตรงจุดที่เราแวะชาร์จครั้งก่อนมันประมาณ270กิโลเมตรก็วิ่งมาแล้ว160กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ลดไป 45% อันเนี้ยคร่าวๆก็คือช่วงจากตรงนครสวรรค์นะครับมาที่ตากเนี่ยมันความสูงจากระดับน้ำทะเลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ผมใช้ความเร็วเป็น110ถึง120เป็นหลักเลยถ้าคำนวณดูคร่าวๆเนี่ย 10% คราวนี้มันจะวิ่งได้ประมาณสัก35กิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางที่เราจะวิ่งไปที่เชียงใหม่เนี่ยอีก260กิโลเมตร
มันน่าจะต้องใช้แบตอีกประมาณสัก 70% นะครับ 70-80% เป็นอย่างต่ำแล้วก็ถ้าเราจะชาร์จให้มันถึง 90% มันจะเสียเวลานะครับผมอาจจะชาร์จให้มันได้แถวๆ 70% เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวไปชาร์จที่สถานีต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับตัวค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็น 17.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรอันนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เฉลี่ยจากทั้งทริปที่เราวิ่งมา430กิโลเมตรนะครับเพราะว่าคือถ้ามันเฉลี่ยทั้งหมดตัวค่าเฉลี่ยมันไม่น่าจะเพิ่มลดเร็วขนาดนี้นะครับยิ่งระยะทางวิ่งมากขึ้นไอตัวเนี้ยมันต้องเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดตู้ที่เราชาร์จอยู่ตอนนี้เป็นตู้125กิโลวัตต์นะครับแล้วก็หลังจากสตาร์ทชาร์จไปสัก1นาทีเนี่ยกำลังไฟขึ้นมาที่73-74กิโลวัตต์นะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคิดว่าก่อนหน้าเนี่ยที่เราแวะตู้ Elex ที่เป็น150กิโลวัตต์มันอาจจะยังไม่รู้จักกับรถโอโมด้านะครับคือผมไปเสียบชาร์จยังไม่เคยเจออาการนี้กับตู้ Elex มาก่อนเลยก็หลังจากที่เราดูจากสถานีชาร์จก่อนหน้านี้ที่ชาร์จกับปตทเนี่ยรถคันนี้มันจะรับได้80กิโลวัตต์ไปจนถึง 65% รอบนี้เรามาลองกับตู้125กิโลวัตต์ว่ามันจะเกิน80หรือเปล่านะครับตอนนี้ชาร์จมาแล้ว10นาทีนะครับกำลังไฟในหน้าจอรถเนี่ยจะอยู่ที่76กิโลวัตต์บนคาร์สแกนเนอร์ก็76กิโลวัตต์นะครับส่วนที่หน้าตู้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่80กิโลวัตต์อันนี้เราลองชาร์จกับตู้นี้ก็ยังไม่เกิน80นะครับอันนี้คือสเปคที่รับได้สูงสุดของคันนี้มาดูอุณหภูมิรอบคันระหว่างชาร์จนะครับดูแถวพอร์ตชาร์จด้านหน้ากันก่อนตรงด้านล่างนะครับที่เป็นรังผึ้งระบายความร้อนเนี่ยอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ43องศานะครับจุดที่ร้อนที่สุดแล้วก็บริเวณกระโปรงด้านหน้าเนี่ยก็ไม่เกิน41องศานะครับแล้วก็มาดูตรงบริเวณล้อตรงนี้มันจะระบายลมร้อนออกมานะครับที่เห็นเป็นส้มๆเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ40กว่าองศาแล้วก็เป็นปกตินะครับส่วนด้านหน้าของรถเนี่ยอุณหภูมิจะสูงหน่อยอยู่ประมาณ40กว่าองศาแล้วก็พอมาช่วงกลางรถเนี่ยจะเห็นว่ามันเย็นกว่ากันนะครับอยู่30กว่าองศาตรงนี้จะสังเกตว่าเป็นสีส้มๆอยู่แถวกล้องนะครับกล้องมองหลัง39องศาอันนี้จุดที่อุณหภูมิสูงหน่อยจะเป็นตัวกล้องนะครับแล้วก็ด้านหน้าซุ้มล้อฝั่งขวาก็จะมีระบายลมร้อนออกมาตรงนี้เหมือนกันอุณหภูมิอยู่ประมาณ42องศาแล้วก็ตอนที่เราเปิดชาร์จอยู่นะครับอันนี้มันจะขึ้นมาขวางคือถ้าเราจะเปิดกระโปรงหน้าไม่แน่ใจมันจะได้หรือเปล่าตรงระดับตรงนี้นะอันนี้ผมลองเปิดกระโปรงหน้านะครับปรากฏว่าเปิดได้พอดีนะครับถ้าเราดันตัวฝาเนี่ยให้มันออกมาข้างหน้าสุดระยะมันจะพอดีเลยคือถ้าเราเปิดตัวพอร์ตชาร์จขึ้นมาแล้วเนี่ยครับเวลาที่เราปลดล็อกกระโปรงหน้าจะต้องเอามือช้อนเข้าไปข้างล่างนะครับเพื่อมาปลดล็อกตัวที่เกี่ยวฝากระโปรงหน้านี้ไว้ผมไม่ได้ดูว่าคันเนี้ยเขาไม่ได้ใส่ฝาปิดมาด้วยนะครับจริงๆตรงเนี้ยมันจะมีฝาปิดอยู่ด้วยแล้วก็ตรงฟิลนั่นเหมือนกันอันนี้จะเป็นช่องเก็บของด้านหน้าตอนนี้ก็อุ่นๆนะครับเดี๋ยววัดอุณหภูมิบริเวณกระโปรงหน้านี้ดูนะครับอัน
นนี้พวกฟิลนะครับฟิลสูงสุดก็ประมาณ68องศา50 ถึง 68แล้วก็พวกนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์นะครับของแบตเตอรี่แล้วก็มีแบตเตอรี่12โวลต์อยู่ด้านข้างดูอุณหภูมิตรงนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ประมาณ50องศาแล้วก็ดูอุณหภูมิช่องเก็บของจะอยู่ประมาณ49องศานะครับด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็นที่เติมน้ำล้างกระจกแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำยาคูลแลนต์นะครับดูไฟรอบๆตัวรถนะครับอันนี้บริเวณไฟ daytime running light เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟฉุกเฉินมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นไฟต่ำเมื่อกี้ที่ขับมาก็ถือว่าสว่างดีเลยนะครับเดี๋ยวได้ถ่ายให้ดูกันอีกทีแล้วก็ด้านบนนี้น่าจะเป็นไฟสูงส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นไฟ cornering light นะครับเวลาที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยถัดมาที่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่บริเวณนี้นะครับด้านใต้เนี่ยมันจะมีไฟตรงนี้ที่ส่องลงมาเป็นคำว่าโอโมดานะครับแล้วก็มาดูที่ด้านท้ายไฟ2ป้ายทะเบียนเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นไฟวิ่งออกทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้านบนนี้ก็จะมีไฟเบรกอยู่ด้วยนะครับเวลาที่เรามองจากด้านข้างหรือด้านหลังนะไอ้ตรงมุมของกระจกมองข้างเนี่ยมันก็จะมีไฟให้รถด้านข้างได้เห็นนะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงขอบกระจกข้างพอดีเลยที่ตำแหน่งนี้นะครับเราใช้เวลาชาร์จแบตไป30นาทีนะครับจากแบต 25% ขึ้นมาที่ 71% แล้วก็ระยะทางที่เราจะต้องวิ่งไปนี่อีก270กิโลเมตรส่วนระยะทางที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้คือ307กิโลเมตรดูแล้วก็ไม่น่าจะวิ่งถึงนะครับเดี๋ยวคิดว่าอาจจะไปชาร์จที่เถินอีกทีก็ได้ถ้าแบตเตอรี่มันเหลือเปอร์เซ็นต์ต่ำๆหน่อยนะครับมันจะได้รับกำลังไฟได้สูงๆซึ่งตอนนี้ถ้าเราชาร์จต่อจนถึง 80% กำลังไฟที่เข้าจะอยู่ที่60กิโลวัตต์นะครับถ้าเราวิ่งแล้วก็ให้แบตมันต่ำกว่า 65% ลงไปค่อยชาร์จเนี่ยคันนี้ก็จะรับได้ที่80กิโลวัตต์ก็จะใช้เวลาชาร์จน้อยกว่านะครับสำหรับแสงสว่างไฟหน้าคันนี้ค่อนข้างสว่างดีเลยนะครับระยะที่ไฟส่องไปเนี่ยก็ค่อนข้างไกลเลยคือถึงแม้เราจะขับที่ความเร็ว110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนที่มืดนะครับทัศนวิสัยที่เรามองไปเนี่ยมันอยู่ในระยะที่พอดีเลยไม่ใกล้จนเกินไปแล้วก็ในส่วนของไฟสูงอัตโนมัตินะครับคันนี้ก็ตอบสนองได้ค่อนข้างไวเวลาที่เป็นถนนมืดเนี่ยก็จะเปิดไฟสูงอัตโนมัติขึ้นมาแต่ถ้าเจอรถที่กำลังสวนมาหรือมีรถอยู่ข้างหน้านะครับไฟเขาก็จะดับลงไปค่อนข้างเร็วเลยนะครับเดี๋ยวดูตรงมืดๆข้างหน้านี้นะครับตอนนี้ไฟสูงอัตโนมัติก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับแสงสว่างไฟหน้าของคันนี้ค่อนข้างสว่างดีเลยนะครับทั้งระยะที่ส่องไปด้านหน้าก็ถือว่าอยู่ในระยะที่กำลังพอดีเลยเราขับที่ความเร็ว110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็รู้สึกว่าปลอดภัยนะครับเพราะว่าเรามองทัศนวิสัยด้านหน้าไปเห็นระยะได้ไกลและตอนนี้ไฟสูงอัตโนมัติเปิดขึ้นมานะครับยิ่งเห็นระยะที่ไกลออกไปอีกซึ่งตัวไฟสูงของคันนี้นะครับ
ที่เป็นไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยมันตอบสนองค่อนข้างไวนะครับเดี๋ยวลองดูข้างหน้าเนี่ยจะเจอไฟท้ายของรถคันด้านหน้าแล้วนะครับเนี่ยเขาก็ปิดไฟสูงลงทันทีหรือเวลาที่มีรถสวนมาก็ดับไฟสูงลงได้ค่อนข้างเร็วนะครับในส่วนของไฟสูงคันนี้ก็เป็นไฟสูงธรรมดาเลยนะครับไม่ได้เป็นแบบพวก Adaptive ที่สามารถหักหลบซ้ายขวาได้สำหรับไฟต่ำเราสามารถปรับชดเชยระยะก้มเงยได้จากบนหน้าจอนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด4ระดับ0ถึงระดับ3ตอนนี้ที่ใช้งานอยู่จะเป็นระดับ0นะครับแล้วเดี๋ยวผมลองปรับไปเป็นระดับ3ให้ดูจะเห็นว่าไฟมันก้มต่ำลงมามากเลยนะครับอันนี้เอาไว้เวลาที่เราบรรทุกหนักมากๆแล้วหน้ามันเงยขึ้นสูงนะครับไฟเรามันจะไปแยงตารถคันข้างหน้าเราก็ต้องมาปรับชดเชยตรงนี้ให้ไฟเราก้มต่ำลงมาแล้วก็น้ำหนักที่ผมบรรทุกมาเนี่ยมันจะเป็นถุงปูนจะอยู่โซนด้านหลังประมาณ10ถุงนะครับตรงเท้าผู้โดยสารด้านหลังเนี่ย4ถุงแล้วก็ด้านท้ายอีก6ถุงเป็น200กิโลตัวรถก็ไม่ได้มีอาการท้ายห้อยนะครับระยะไฟที่ตั้งไว้ตำแหน่ง0ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแยงตารถคันข้างหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดปิดไฟตัดหมอกให้ดูนะครับว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงบ้างพอเปิดไฟตัดหมอกขึ้นมาจะเห็นว่าบริเวณจุดที่ใกล้ๆรถเนี่ยแล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะสว่างเพิ่มขึ้นนะครับแล้วผมลองปิดไฟตัดหมอกโดยรวมไฟหน้าคันนี้ค่อนข้างสว่างดีทั้งหมดเลยนะครับทั้งไฟต่ำไฟสูงแล้วก็ไฟตัดหมอกเดี๋ยวเราแวะชาร์จที่ปั๊มปตท.ห้างฉัตรกันก่อนนะครับตอนแรกว่าจะชาร์จที่เถินแต่ช่วงที่ขับผ่านปั๊มมีรถชาร์จอยู่พอดีผมก็เลยเปลี่ยนแผนมาชาร์จที่นี่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 14% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ61กิโลเมตรนะครับระยะทางที่จะวิ่งไปเชียงใหม่อีกประมาณ80กิโลเมตรซึ่งอันเนี้ยวิ่งไปไม่ถึงแน่ๆแล้วก็ที่เราวิ่งมาทั้งหมดตอนนี้617กิโลเมตรนะครับตอนนี้เราชาร์จมาแล้ว3นาทีนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 19% แล้วถ้าดูที่หน้าจอนะครับคือตอนแรกผมคิดว่าจะได้ชาร์จที่80กิโลวัตต์ปรากฏว่าตอนนี้มันติด low priority อยู่นะครับก็เลยได้กำลังไฟสูงสุดที่50กิโลวัตต์กำลังไฟที่หน้าตู้เนี่ยอยู่ที่51กิโลวัตต์นะครับส่วนไฟที่เข้ารถตอนนี้อยู่ประมาณ49-50กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จไป18นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 14% ขึ้นมาเป็น 38% จริงๆไม่ต้องชาร์จนานขนาดนี้ก็ได้แต่ผมเผื่อไว้นิดหน่อยก็คือเราใช้เวลาชาร์จวันนี้ทั้งหมด1ชั่วโมง10นาทีนะครับเวลาชาร์จระหว่างทางรวมทั้งหมดเลยน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,060 กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวจะลองดูกำลังไฟในการรีเจนเลเวลต่างๆนะครับเริ่มจากรีเจนเลเวล1ใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ปล่อยเท้าออกจากคันเร่งนะครับค่ารีเจนจะอยู่ประมาณ-30 กิโลวัตต์รีเจนเลเวล2กำลังไฟในการรีเจนอยู่ประมาณ-55 กิโลวัตต์แล้วก็มาดูรีเจนเลเวล3นะครับที่รีเจนเลเวล3กำลังไฟในการรีเจนเนี่ยเกือบ-80 กิโลวัตต์มาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลือ 14% แล้วก็ระยะทางเหลือ60กิโลเมตรวันนี้ขับมาทั้งหมด698กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวลองกดดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตรงนี้บอกว่าใช้ไป 17.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับ
สำหรับคันนี้ชาร์จ AC กำลังไฟสูงสุดที่ 9.9 กิโลวัตต์นะครับตอนนี้ที่ผมชาร์จอยู่ของโรงแรมเขาชาร์จได้สูงสุดที่ 11 กิโลวัตต์แล้วก็ดูไฟที่เข้ารถตอนนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 9 กิโลวัตต์กว่าๆตัวเลขตรงนี้ผมคำนวณจากไฟที่เราชาร์จระหว่างทางแล้วก็มารวมกับที่ผมเอาลบตรงนี้นะครับเมื่อกี้รวมทั้งหมดเนี่ยได้ 131.765 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับคือไฟที่เราใช้ทั้งหมดทีนี้พอหารกับระยะทางที่วิ่งไป698 กิโลเมตรเนี่ยมันจะได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ประมาณ 18.87 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนะครับก็ถ้าเทียบกันกับค่าเฉลี่ยที่โชว์บนหน้าจอเนี่ยก็ต่างกันอยู่นิดหน่อยซึ่งค่าเฉลี่ยตัวเนี้ยมันเป็นค่าเฉลี่ยที่ใช้จากหน้าตู้ด้วยมันก็จะสูงกว่าปกติขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเอา Omoda C5 EV คันนี้ลองขับขึ้นดอยอ่างขางนะครับผมขับมาจากเชียงใหม่เนี่ยชาร์จแบตเต็ม 100%ระยะทาง142 กิโลเมตรวิ่งมาถึงนี่แบตเหลือ 62% แล้วก็ระยะทางเหลือ266 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เราจอดอยู่หน้าโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์1ตรงแยกนี้นะครับก่อนที่เราจะวิ่งไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นดอยอ่างขางแล้วก็ปูนที่บรรทุกมานะครับจะอยู่ด้านหน้าเนี่ย2ถุงแล้วก็อยู่ตรงกลางเนี่ยตอนนี้ผมย้ายมาเพิ่มเป็นอยู่ตรงกลาง6ถุงนะครับแล้วก็อยู่ด้านท้าย4ถุงด้านหน้านี้จะเริ่มขึ้นทางชันแล้วนะครับในสปอร์ตโหมดเนี่ยกดคันเร่งก็พุ่งขึ้นไปเลยแล้วก็เดี๋ยวผมลองชะลอบริเวณทางชันตรงนี้ดูก่อนก็คือรถจะลดความเร็วลงมาเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ยมันจะไหลขึ้นไปเองที่ความเร็ว2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยที่ตั้งรีเจนไว้ที่โลจะไหลขึ้นเนินไปได้เรื่อยๆแล้วถ้าผมเปลี่ยนเป็นรีเจนมีเดียมก็ยังไหลขึ้นไปนะครับรีเจนไฮโอเคที่ความเร็วต่ำเนี่ยเขาปล่อยให้ตัวรถเนี่ยมันไหลขึ้นเนินเองได้นะครับความเร็วเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็น6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโหแต่ว่าอุณหภูมิตัวสเตเตอร์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปเป็น85-86 องศาเลยนะครับคือรถมันหนักแล้วก็เมื่อกี้ปล่อยให้มันไหลไปเบาๆเนี่ยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยทีนี้เดี๋ยวลองขับขึ้นไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับตอนนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นไป99 องศาแล้วถือว่าอุณหภูมิเพิ่มค่อนข้างเร็วนะครับนี่ยังไม่ได้ไปเจอทางชันๆเลยสำหรับทางขึ้นอ่างขางนะครับมันจะมี2ทางทางนี้ขึ้นฝั่งฝางทางจะค่อนข้างชันหน่อยแต่ว่าใกล้ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นทางบ้านอรุโนไทยทางนั้นน่ะมันจะไม่ชันขนาดนี้นะครับแต่ระยะทางก็จะไกลกว่าหน่อย สำหรับใครที่อยากจะขึ้นดอยอ่างขางแต่
กลัวว่ามาทางเนี่ยแล้วมันชันมากจะน่ากลัวก็สามารถขึ้นอีกทางได้นะครับอันนี้สำหรับใครที่อยากทดลองขึ้นทางชันๆก็มาขึ้นทางนี้ได้ก็ต้องเตรียมสภาพรถมาให้พร้อมหน่อยนะครับอย่างคันนี้เองนะครับยางที่ใช้เนี่ยเป็นยางโยโกฮาม่าเมื่อเช้าช่วงที่ผมขับมาถึงเนี่ยจะมีครั้งหนึ่งตอนที่เร่งออกจากไฟแดงยังรู้สึกว่าล้อฟรีเลยส่วนหนึ่งเพราะว่าคันนี้เป็นรถทดลองนะครับแล้วก็วิ่งมา10,000 กว่ากิโลละก็น่าจะมีการเอาไปเทสทั้งในสนามแล้วก็วิ่งทางไกลยางมันก็อาจจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับคือผมก็ลุ้นๆอยู่มองมาไกลๆนึกว่าแบบฝนตกแล้วหรือเปล่าทางขึ้นอ่างขางถ้าฝนตกเนี่ยก็อันตรายกว่าเดิมนะครับเวลาเราขึ้นมันก็จะลื่นแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับช่วงล่างเนี่ยจะค่อนข้างไปทางเฟิร์มกระชับนะคือมันไม่ได้แบบว่านุ่มนิ่มไปเลยคือขับเข้าโค้งเส้นทางที่ขับมาฝางเนี่ยถือว่าเข้าโค้งได้ดีเลยรถมันไม่ย้วยเลยคือถ้าเทียบกับแอตโต้จะแบบนุ่มแล้วก็ย้วยนะครับคันนี้จะเซตมาแบบเฟิร์มไม่ถึงกับแข็งกระด้างไปเลยนะเวลาที่ขับเข้าโค้งก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับจะมีตรงในส่วนของเบาะเนี่ยที่ปีกเบาะมันทำมาแบบตื้นไปหน่อยนะครับตัวเรามันจะขยับไปมาเวลาที่เข้าโค้งมันเลยจะรู้สึกเหมือนตัวจะสไลด์ออกจากเบาะอันนี้เราขับมาเรื่อยๆอุณหภูมิตัวสเตเตอร์เนี่ยลดลงมาเหลือ88องศานะครับจากเมื่อกี้ที่มันขึ้นไป100 กว่าแล้วก็ตัวอุณหภูมิโรเตอร์นะครับที่เป็นตัวแกนหมุนเนี่ยอยู่ที่77องศาถัดจากนี้ไปนี้จะเริ่มเป็นชันของจริงแล้วนะครับอันนี้เมื่อกี้มีเสียงเตือนน่าจะไม่ได้ปิดพวกระบบเลนคีปนะครับอ๋อ Speed Alert ไม่ได้ปิดเนี่ยพวกเลนคีปเวลาที่เราจอดแล้วก็กลับมาขับใหม่ต้องคอยปิดนะครับถ้ารำคาญพวกระบบช่วยให้อยู่ในเลนระบบเลนคีปต่างๆถ้าเรามาขับเส้นทางที่มันแคบๆแล้วโค้งเยอะๆเนี่ยโอกาสขับแล้วทับเส้นมันก็สูงมันก็จะร้องเตือนอยู่เรื่อยๆด้านหน้าเรามีรถอยู่ด้วย1 คันนะครับทีนี้เวลาขับขึ้นทางชันๆแล้วก็มีรถอยู่ด้วยเนี่ยเราก็จะขับเร็วได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะตรงนี้ก็ค่อนข้างชันมากนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยเราคันหน้าขับช้าด้วยอุณหภูมิตัวสเตเตอร์ตอนนี้เพิ่มขึ้นไปที่117องศาสำหรับพละกำลังของตัวรถนะครับตอนนี้แค่เอาเท้าแตะคันเร่งเบาๆรถก็พุ่งออกไปได้เลยนะครับ
ถนนยังชื้นๆอยู่เลยน่าจะฝนหยุดไปเมื่อเช้าอันนี้เดี๋ยวผมชะลอนะครับข้างหน้าเป็นโค้งตัว S ขึ้นไปตอนนี้ถ้าผมยกเท้าออกจากคันเร่งรถจะไหลไปได้เรื่อยๆนะครับไหลขึ้นเนินไปอุณหภูมิอยู่ประมาณ112องศาแล้วก็เดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งลงมาเนี่ยโอ้โหล้อฟรีนะครับต้องค่อยๆเหยียบขึ้นไปมันจะสไลด์นะจุดเมื่อกี้ก็ค่อนข้างชันมากอุณหภูมิขึ้นมา137องศา138แล้วนะครับนี่มันขึ้นชันต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วนะครับอุณหภูมิขึ้นมา140แล้ว147นะครับอุณหภูมิผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนโปรแกรมไว้ที่เท่าไหร่คือบางทีถ้ามันร้อนเกินเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรูปเต่าขึ้นมานะครับตรงนี้จุดพักรถ144 145เดี๋ยวเราเว้นระยะให้คันหน้าเขาขับขึ้นไปก่อนนะครับอุณหภูมิตัวโรเตอร์เนี่ยอยู่แค่ประมาณ89องศาแต่อุณหภูมิสเตเตอร์นะครับขึ้นไป143คันข้างหน้าเขาขับช้าลงนะครับเดี๋ยวเราเว้นระยะให้เขาขับออกไปห่างๆหน่อยจะได้ทำความเร็วได้นะครับไม่งั้นไปขับชิดๆเขาแล้วเราต้องค่อยๆขับอันนี้พอเรามาขับช้าๆนะอุณหภูมิตัวโรเตอร์นี่มันอุณหภูมิตัวสเตเตอร์นะครับเพิ่มขึ้นไป151องศาแล้วโอ้แล้วข้างหน้านี่มันเป็นช่วงชันพอดีเลยนะครับ154 156องศายังไม่เตือนนะครับเดี๋ยวผมรอให้คันหน้าห่างออกไปหน่อยนึงจะได้ลองเหยียบทำความเร็วตรงข้างหน้านี้นะครับตรงนี้มันเป็นบริเวณที่ชันอยู่นิดนึงผมยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถมันก็ไหลไปเองนะครับโอเคนี่เราแค่ชะลอแป๊บเดียวอุณหภูมิก็ลดลงมานะโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวผมจะเหยียบคันเร่งไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยยางมันลื่นนะครับแต่ว่าโอ้โห เร็วไป ขึ้นได้สบายๆนะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญลักษณ์เต่าขึ้นทั้งที่ตัวอุณหภูมิตัวสเตเตอร์เนี่ยขึ้นไป158องศามาถึงแล้วนะครับสำหรับตัวอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยมันก็จะมีแบ่งคลาสกันไปนะครับว่าทนความร้อนได้กี่องศาทีนี้เวลาที่เราเอารถไฟฟ้านะครับมาขึ้นพวกดอยอ่างขางหรือขึ้นเนินชันๆแล้วมันเจอรูปเต่าสัญลักษณ์เต่าขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเขียนซอฟต์แวร์ไว้ยังไงด้วยนะครับบางทีเขากลัวว่ามอเตอร์เนี่ยมันจะได้รับความเสียหายเขาอาจจะเขียนซอฟต์แวร์ไว้ว่าถ้าอุณหภูมิมันถึงเท่าเนี้ยจริงๆแล้วมันอาจจะยังไม่อันตรายมากแต่ก็ให้ตัวสัญลักษณ์เต่าเนี่ยมันเตือนขึ้นมานะครับแล้วก็จำกัดความเร็วในการขับเนี่ยเพื่อให้อุณหภูมิมันไม่สูงต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ที่เมื่อกี้เราขับขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิเกือบ160องศาแต่ยังไม่มีรูปเต่าเตือนขึ้นมาเลยตอนแรกผมก็ห่วงอยู่นะครับว่าสัก150เนี่ยรูปเต่านี่จะขึ้นหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีขึ้นเลยขับขึ้นมาถึงแล้วแบตเตอรี่เหลือ 47% นะครับก่อนขึ้นเนี่ยเหลือ 62% ระยะทางตรงนี้เป็นเหลือ200กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางรวมจากเชียงใหม่มานี่155กิโลเมตรทีนี้มาดูที่อุณหภูมิตัวมอเตอร์นะครับที่เขาแยกเป็นโรเตอร์แล้วก็สเตเตอร์เนี่ยเมื่อกี้ช่วงที่เราขับขึ้นมามันขึ้นไปเกือบ160องศาเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจอดแป๊บเดียวมันค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆแล้วไอ้ตรงสเตเตอร์เนี่ยที่เราจอดแป๊บเดียวอุณหภูมิมันค่อยๆลงเพราะว่าคูลแลนต์เนี่ยมันสามารถผ่านตรงบริเวณแถวๆนี้ได้นะครับอุณหภูมิก็เลยค่อยๆลงเรื่อยๆแล้วส่วนโรเตอร์เนี่ยมันคือตัวแกนกลางของมอเตอร์เนี่ยที่หมุนๆเนี่ยอุณหภูมิมันจะลงช้ากว่าหน่อยก็คือต้องรอไอ้ตัวเนี้ยมันอุณหภูมิลงก่อนแล้วส่วนด้านในเนี่ยเดี๋ยวมันค่อยๆลงตามทีหลังนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับอุณหภูมิจานเบรกหน้าเนี่ยจะอยู่ประมาณ32ถึง38องศาอันนี้ในจออาจจะมองไม่เห็นนะครับแสงสะท้อนอยู่แล้วก็ดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังข้างหลังก็ประมาณ28ถึง36นะครับบริเวณตรงกลางจานเบรกเนี่ยจะอยู่ประมาณ32องศาเดี๋ยวก่อนขับลงมาดูตรงเมนูหน้าจอก่อนนะครับการปรับค่าพวกรีเจนเนี่ยเรามาที่หน้าโฮมนี้นะครับแล้วก็ดูตรง New Energy พอเข้ามาหน้าเนี่ยที่แท็บ After Setting เนี่ยก็จะมีให้ปรับรีเจนนะครับ Low Medium High ก็คือเวลาที่เราลงเขาอ่ะให้เราใช้รีเจนเป็น High นะครับมันก็จะช่วยชะลอความเร็วรถให้ความเร็วต่ำๆแล้วก็ได้ไฟกลับเข้ามาที่รถด้วยสำหรับโหมด Hill Descent Control เนี่ยคันนี้เวลาที่เราต้องการใช้นะครับให้ลูดด้านบนลงมามันจะมีช็อตคัทอยู่นะครับตรงนี้ Hill Descent Control ก็เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดู2แบบนะครับแบบใช้ Hill Descent Control เนี่ยอันนี้มันจะใช้เบรกเป็นหลักนะครับทีนี้ถ้าเราใช้ Hill Descent Control ลงทางลาดชันเนี่ยเป็นระยะทางไกลๆเบรกเราจะร้อนนะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าให้ใช้รีเจนเป็นหลักคือมันจะใช้ตัวมอเตอร์เนี่ยช่วยหน่วงความเร็วขณะที่ลงเขานะครับก็ไม่ได้ใช้ตัวจานเบรกกับผ้าเบรกมากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเวลาที่ลงเขาเนี่ยแบตควรจะมีต่ำกว่าสัก90หรือ 80% นะครับเพราะว่าในบางคันเนี่ยถ้าแบตเต็ม 100% มอเตอร์อาจจะไม่รีเจนคือพอไม่รีเจนก็จะใช้เบรกนะครับก็ทำให้จานเบรกร้อนได้เหมือนกันเมื่อกี้พอเราจอดรถไว้สักพักนะครับอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยก็ลดลงมาเหลือ67แล้วก็46องศาตรงนี้เดี๋ยวทดสอบที่ความเร็วต่ำก่อนนะครับว่ารถคันนี้ในความเร็วต่ำเขารีเจนหรือเปล่าถ้าขับต่ำกว่า10กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราเหยียบเบรกจะไม่รีเจนนะครับก็เป็นข้อดีของเวลาที่ขับในเมือง
ปล่อยให้รถมันไหลไปเรื่อยๆได้เดี๋ยวลองดูที่ตรงนี้อีกทีมันเป็นเนินลงพอดีอันนี้ต่ำกว่า10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหยียบแล้วไม่รีเจนนะครับประมาณสักความเร็ว15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะติดลบก็คือมีการรีเจนตรงนี้เดี๋ยวเราเทสตัว Hill Descent Control ดูก็ได้นะครับผมเปิดใช้งาน Hill Descent Control ตรงนี้ขึ้นว่า on คันนี้เปิดใช้งาน Hill Descent Control ค่าการรีเจนมันติดลบด้วยนะครับแล้วก็ค่ารีเจนอยู่ประมาณ-2 กิโลวัตต์ตอนนี้พอเป็นทางชันนะครับแล้วก็เปิด Hill Descent Control ไว้นะครับด้านมุมบนขวาของจอเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะครับอาจจะพวงมาลัยบังอยู่มันจะเป็นรูปรถลงทางชันแล้วก็จะกระพริบเขียวๆให้เรารู้ว่าตัว Hill Descent Control ทำงานอยู่ซึ่งค่ารีเจนมันก็รีเจนได้ด้วยนะครับคันนี้คือคันอื่นบางทีเราเปิดใช้งาน Hill Descent Controlเขาจะตัดการรีเจนออกไปเลยแล้วถ้าผมเลือกเป็น High ใช้งานคู่กับ Hill Descent Control ก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับความเร็วไม่เกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวไปลองดูตรงที่มันชันๆนะครับตอนนี้สัญลักษณ์ Hill Descent Control ก็ยังขึ้นอยู่เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะถ้าสัญลักษณ์มันกระพริบเนี่ยแปลว่าระบบ Hill Descent Control ทำงานนะครับอย่างเมื่อกี้ผมขับใช้ความเร็วเกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไฟมันจะติดค้างก็น่าจะเป็นการยกเลิก Hill Descent Control คือบางคันเนี่ยเขาจะปิดระบบไปเองเลยแต่คันเนี้ยระบบยังเปิดอยู่นะครับแต่ว่าไม่ทำงานอย่างเช่นตรงเนี้ยรถจะรักษาความเร็วไม่ให้เกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเปลี่ยนเป็น Regen High ค่า Regen มันจะเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับเป็นตอนนี้ประมาณ-8 กิโลวัตต์ถ้าเป็น Low ก็จะเหลือ-5 กิโลวัตต์โอเคครับพอเราเลือกค่า Regen ที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะได้กำลังไฟในการ Regen ที่เพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับไม่ได้ต่างกันมากต่างแค่หลักหน่วยแต่ผมว่าคือเขาใช้เบรกคู่กันกับตัวมอเตอร์รีเจนนะครับให้มอเตอร์เนี่ยมาช่วยรีเจนนิดหน่อยแต่ใช้ตัวเบรกเป็นหลักอันนี้ผมว่าตัวผ้าเบรกก็น่าจะตัวจานเบรกก็น่าจะร้อนอยู่นะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงเบรกฉากล้อหลังมานิดนึงด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปแวะตรงจุดพักรถนะครับวัดอุณหภูมิดูเมื่อกี้ก่อนที่จะลงมาเนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน37 องศานะครับสังเกตค่ารีเจนเนี่ยอยู่ประมาณ-4 กิโลวัตต์ทั้งที่ตอนนี้ผมตั้งไว้ไฮนะครับในส่วนของอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยก็จะอยู่67แล้วก็55 องศาลงแบบนี้ไปเรื่อยๆคิดว่าจานเบรกร้อนแน่ๆครับแต่ก็เป็นการใช้ความเร็วในการลงเขาแบบปลอดภัยนะครับถ้ามันเป็นลงระยะแบบไม่มากอย่างเช่นจากตรงแยกเมื่อกี้มาถึงแถวด้านหน้าเนี่ยแล้วมันชันมากๆเราก็ใช้โหมดนี้ช่วยได้คือถ้าเป็นรถสันดาปนะครับเขาจะไม่มีตัวมอเตอร์รีเจนเนี่ยมาช่วยชะลอความเร็วมันก็ต้องใช้เบรกกับตัวเอนจินเบรกที่เราใช้เกียร์ต่ำลงเขาเพื่อชะลอความเร็วของรถนะครับแต่บางคันเนี่ยตัว Engine Brake เนี่ยมันช่วยชะลอไม่พอก็ต้องใช้เบรกพอใช้เบรกเยอะๆจานเบรกร้อนลงไประยะทางยาวๆก็อันตรายนะครับ
อันนี้ข้อดีของรถไฟฟ้าก็คือมีตัวมอเตอร์เนี่ยช่วยรีเจนเพื่อลดความเร็วช่วงลงเขาโดยที่ไม่ต้องใช้จานเบรกมากนะครับผมว่าตอนนี้จานเบรกก็น่าจะร้อนในระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวปิดระบบแล้วก็ขับไปตรงจุดพักรถตอนนี้เป็นการใช้รีเจนนะครับตั้งไว้ที่รีเจนไฮความเร็วจะอยู่ประมาณ49กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ารีเจนบนหน้าจอเนี่ยจะอยู่ประมาณ-20% power แล้วก็ตัวเลขกำลังไฟในการรีเจนประมาณ-25 ถึง-30กิโลวัตต์แต่ถ้าผมเหยียบเบรกลงไปเพิ่มเนี่ยค่ารีเจนก็เพิ่มขึ้นนะครับในแต่ละยี่ห้อเขาอาจจะตั้งการทำงานของรีเจนไว้ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ตอนที่ผมเหยียบเบรกลงไปเขาอาจจะไปเพิ่มกำลังของการรีเจนมอเตอร์เนี่ยให้มันหน่วงความเร็วให้มันลดลงเรื่อยๆซึ่งยังไม่ได้ไปใช้ตัวระบบเบรกนะครับแล้วก็ถ้ามันยังหน่วงความเร็วไม่พอค่อยให้เบรกเนี่ยมาจับที่จานเบรกนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปวัดอุณหภูมิตัวจานเบรกดูโอเคครับเดี๋ยวมาดูอุณหภูมิจานเบรกด้วยกันตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกหน้าที่ร้อนสุดนะครับอยู่ที่199องศาแล้วก็บริเวณตรงกลางจานเนี่ยจะอยู่ประมาณ100ถึง110องศานะครับมันจะไปร้อนเยอะอยู่ตรงบริเวณขอบเนี่ยตรงขอบของจานเบรกนะครับซึ่งถ้าเราลงแบบฮิลเดสเซนต์เมื่อกี้ไปเป็นระยะทางไกลๆเรื่อยๆนะครับอุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆทีเนี้ยถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นไปสัก400-500องศานะครับเบรกมันก็จะเริ่มเบรกไม่อยู่แล้วก็จะเป็นอันตรายก็คือเวลาที่เราลงเขาช่วงเทศกาลแล้วมันมีรถคันด้านหน้าเขาขับช้าๆถ้าเราขับแล้วก็เหยียบเบรกหรือใช้ Hill Descent Control เนี่ยตามเขาลงไปเรื่อยๆเนี่ยจานเบรกมันก็จะร้อนนะครับทีนี้มาวัดดูที่จานเบรกด้านหลังนะครับก็เหมือนกันอุณหภูมิอยู่ประมาณ100กว่าองศานะครับร้อนสุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ116องศาคือช่วงที่เราลงทางลาดชันเนี่ยจานเบรกหน้าเนี่ยมันจะรับภาระมากกว่าด้านหลังนะครับเพราะว่าตัวน้ำหนักมันจะทิ้งลงไปที่ด้านหน้าก็อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาสูงใช้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาขับลงอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวขับขึ้นไปแล้วก็ขับลงโดยที่ไม่ใช้ Hill Descent Control ใช้แต่ตัวมอเตอร์รีเจนอย่างเดียวนะครับที่เราปรับค่าเป็นรีเจนโลรีเจนมีเดียมแล้วก็ไฮเดี๋ยวลองเทียบดูว่าอุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นสูงแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาวัดที่อุณหภูมิจานเบรกหน้าอีกทีนะครับตอนนี้ก็บริเวณตรงกลางเนี่ยลดลงมาเหลือประมาณ90ถึง100องศาแล้วนะครับอุณหภูมิก็ลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้ตรงนี้ลมแรงด้วยก็ช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็บริเวณขอบเนี่ยอุณหภูมิลดลงมาเหลือประมาณ180องศาเมื่อกี้มันขึ้นไปถึง200เลยนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งบ้างก็ไม่น่าจะต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยข้างหน้าก็อยู่90บริเวณตรงกลางจานเบรกนะครับ90องศาแล้วก็ขอบมันอยู่ที่160แล้วก็มาดูที่ล้อหลังซ้ายอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ99บริเวณขอบนะครับแล้วก็ตรงกลางจานเบรกเนี่ย73องศาวันนี้ก็อากาศดีนะครับเรายังไม่เจอฝนตกอันนี้ถ่ายให้ดูสัญลักษณ์ของการเปิดใช้ Hill Descent Control นะครับเนี่ยจะเป็นรูปรถสีเขียวๆลงทางชันเวลาที่ตัวระบบเขาทำงานเนี่ยมันจะเป็นตัวเนี้ยแล้วก็กระพริบนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยระบบเขาก็จะหยุดทำงานไปซึ่งมันจะติดค้างเวลาที่มันไม่ทำงานนะครับ
เราขับกลับขึ้นไปใหม่อีกรอบนึงนะครับนี่ลองขึ้นแบบเร็วๆนะครับอัตราเร่งเหลือๆเลยนะต้องระวังก็แต่หลุมกับก้อนหินนะครับที่อาจจะวางอยู่ข้างทางเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยพุ่งขึ้นเนินล้อฟรีนะครับเมื่อกี้เหยียบสุดแรงดีจริงๆเมื่อกี้อุณหภูมิตรงนี้มัน37นะครับตอนที่เราจอดอยู่แล้วก็เอามาอัดขึ้นเนินแป๊บเดียวพุ่งขึ้นมา107องศานะครับต้องค่อยๆแตะคันเร่งลงไปนะรู้สึกว่ายางมันหมุนฟรีนะครับจะได้ยินเสียงดังเข้ามาเมื่อกี้เสียงแตรคันนี้ก็ดังดีมากเลยเอาอีกสักทีนะครับโอ้ยเดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิจานเบรกบริเวณตรงนี้อีกสักทีหนึ่งก่อนที่จะขับลงนะครับว่าอุณหภูมิล่าสุดตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกบริเวณตรงกลางนะครับลดลงมาเหลือประมาณ50กว่าองศาแล้วก็ขอบเนี่ยเหลือ88องศาจากเมื่อกี้ที่ลงไปแล้วมันเกือบ200แล้วก็จานเบรกหลังนะครับอุณหภูมิเหลือประมาณ40-50 องศาก็ใกล้เคียงกันคราวนี้เราลงโดยการตั้งรีเจนไว้ที่ระดับสูงสุดนะครับเป็นไฮNormal mode เมื่อกี้ตอนที่ผมจอดรถแล้วกลับมาขับใหม่นะครับโหมดมันกลับมาโหมด Eco เลยต้องกดเปลี่ยนมาเป็น Normal mode ตรงนี้บริเวณที่มันชันลงไปนะแล้วถ้าเรายังไม่เหยียบเบรกเนี่ยความเร็วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ขึ้นมา50กว่าแล้ว
ต้องเหยียบเบรกช่วยนะครับเนี่ยเวลาเราเหยียบเบรกลงไปค่ารีเจนมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อกี้ขึ้นไปถึงลบ80กิโลวัตต์สมมุติปล่อยให้มันลงไปแรงๆแล้วเราลองเหยียบเบรกแรงๆลบ120กิโลวัตต์เลยนะครับคันนี้รีเจนได้ค่อนข้างสูงอันนี้ไม่มีรถตามหลังมาด้วยนะครับเราก็เลยลองเบรกแรงๆดูได้แล้วก็เสียงที่เตือนตอนนี้คือเตือนเรื่องสปีดลิมิตคือผมยังไม่ได้ปิดพวกระบบเตือนต่างๆมันก็เลยร้องเตือนนะครับพอมันเห็นป้ายจำกัดความเร็วเนี่ยมันก็จะอ่านขึ้นมาไว้บนหน้าจอตอนนี้ก็ขึ้น40กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมใช้รีเจนแล้วก็แตะเบรกลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งมันเป็นการใช้ค่ารีเจนเดี๋ยวเราไปวัดอุณหภูมิดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่าคือถ้าเขาใช้รีเจนเป็นหลักเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันจะต้องไม่ร้อนมากนะครับก่อนที่เราจะขับลงมาเนี่ยวัดได้ประมาณแถวๆ50องศานะมาดูที่จานเบรกหน้ากันก่อนนะครับเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณใกล้เคียงเดิมเลยนะครับ50องศา40ด้วยซ้ำคือมัน50ในบางจุดนี่ขนาดเมื่อกี้ที่เราขับลงมาเนี่ยแล้วกดเบรกลงไปเพิ่มนะครับก็แสดงว่าคันเนี้ยเวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์รีเจนก่อนนะครับถ้ามันชะลอความเร็วแบบไม่ไหวแล้วจริงๆถึงจะไปใช้ตัวเบรกเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกหลังอยู่ที่39ถึง40องศาขนาดว่าเราขับลงทางชันมาอุณหภูมิลดต่ำกว่าเดิมนะครับก็ได้เห็นความแตกต่างนะครับลงเขาแบบใช้ Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไปสูงสุด100กว่าองศาแล้วก็ขอบจานเนี่ย200องศาอันนี้เราขับลงแบบใช้มอเตอร์รีเจนนะครับปรับตั้งการรีเจนให้มันสูงเวลาที่เราลงเขาอ่ะมันก็จะใช้มอเตอร์ช่วยหน่วงความเร็วไม่ได้ไปใช้ตัวจานเบรกเป็นหลักไม่ไปทำให้จานเบรกเนี่ยร้อนมากนะครับก็แปลว่าเราจะมีทั้งมอเตอร์รีเจนช่วยหน่วงความเร็วเวลาที่ลงเขาแล้วถ้ามอเตอร์รีเจนเนี่ยมันหน่วงความเร็วไม่พอจริงๆค่อยใช้ตัวจานเบรกก็ทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยเวลาใช้ขับลงเขาเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยเลยนะครับก็เวลาที่ขับลงเขาเนี่ยก็อย่าลืมสังเกตที่หน้าจอนะครับถ้ารถรุ่นที่มันมีบอกเปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานหรือการรีเจนเนี่ยถ้ามันติดลบโอเคการรีเจนเนี่ยทำงานปกติแต่บางทีถ้าเราขับลงเขาแล้วเราสังเกตว่ามันไม่รีเจนอันนั้นอาจจะมีอะไรผิดปกติก็ต้องคอยระวังเรื่องเบรกนะครับบางทีอาจจะแบบเป็นรถไฟฟ้าลงเขาเราก็สบายใจว่ามันรีเจนแน่ๆแต่มันก็จะมีเหมือนบางยี่ห้อนะครับที่ความเร็วต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราลงเขาเราแตะเบรกอย่างเงี้ยตัวรีเจนเขาจะยังไม่ทำงานนะครับสมมุติเจอรถติดแล้วลงเขาไปเรื่อยๆเราก็แตะเบรกลงไปนึกว่ามันใช้มอเตอร์รีเจนกลายเป็นว่าใช้ระบบเบรกล้วนๆอันนั้นระยะทางยาวๆมันก็จะเหมือนกับที่เราใช้ Hill Descent Control เมื่อกี้ให้ดูนะครับจานเบรกก็จะร้อนทีนี้เดี๋ยวเราลงเป็นระยะทางยาวๆแล้วนะครับลงไปจนถึงบริเวณที่คราวก่อนเราวัดอุณหภูมิจานเบรกอันนี้เดี๋ยวต้องปิดระบบเตือนต่างๆก่อนนะครับพอเราวิ่งทางเขาเนี่ยมันร้องเตือนอยู่เรื่อยๆเลย
แล้วก็เวลาที่เรามาขึ้นเขานะครับอย่างเช่นรถคันนี้ก็จะมีระบบตัว Hill Start Assist ก็คือเวลาที่เราหยุดตรงเนินชันแล้วเราเหยียบเบรกปล่อยคันเร่งมันก็จะไม่ไหลลงนะครับมันก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไปข้างหน้าได้รถแต่ละยี่ห้อเขาก็เซตการรีเจนมาไม่เหมือนกันนะครับอย่างอันนี้ที่ผมลองให้ดูเนี่ยที่ความเร็วประมาณ15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรีเจนก็ทำงานแล้วก็คือผมเอามาทดลองให้ได้ดูกันนะครับว่ายี่ห้อไหนมันทำงานยังไงเวลาที่เราเอามาขับขึ้นลงเขาเนี่ยก็จะได้ใช้งานได้ถูกนะครับประโยชน์ของการที่มันไม่รีเจนช่วงความเร็วต่ำๆนะครับก็คือเวลาที่เราขับในเมืองเราแตะคันเร่งนิดหน่อยรถมันก็ไหลไปได้เรื่อยๆนะคือถ้าเขาเซตให้มันรีเจนมันก็จะมาคอยหน่วงความเร็วของรถลงนะครับสู้ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้พลังงานมากนะครับคือถ้ามันรีเจนมาสุดท้ายเราก็ต้องแตะคันเร่งสวนเพื่อให้รถมันเคลื่อนตัวไปได้อย่างเช่นตอนเนี้ยเวลาที่เราลงเขานะครับคือถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยมันอาจจะมีรถอยู่ข้างหน้าเราเยอะแล้วเป็นตำแหน่งที่มันแซงไม่ได้เราก็ต้องใช้ความเร็วต่ำอย่างอันเนี้ยมันยังอยู่30กว่าก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับรีเจนเราทำงานปกติเหยียบเบรกลงไปเนี่ยก็เป็นการใช้มอเตอร์รีเจนแต่ถ้าเป็นรถน้ำมันเวลาที่เราขับตามคันหน้าแล้วเขาขับช้าๆเนี่ยกลายเป็นเราต้องคอยแตะเบรกอยู่เรื่อยๆนะครับตัวจานเบรกมันก็จะร้อนนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นระยะทางยาวๆแตะเบรกลงมาเรื่อยๆเนี่ยยังขับตามคันหน้าที่เขาขับช้ามันก็อันตรายต่อรถเราเหมือนกันนะครับพออุณหภูมิจานเบรกเนี่ยมันร้อนมากก็จะเบรกไม่ค่อยอยู่อันนี้ด้านหลังไม่มีรถตามมานะครับเดี๋ยวผมปล่อยให้เขาไปไกลๆกว่านี้หน่อยแล้วก็จะเร่งความเร็วแล้วลองเหยียบเบรกแบบหนักๆดูสักหน่อยนะครับจะดูว่าค่ารีเจนเนี่ยมันจะขึ้นไปสักเท่าไหร่ตอนนี้ที่มันบอกว่า max อยู่ที่-120 กิโลวัตต์นะครับมันเป็นค่าก่อนหน้าเนี่ยที่ผมเหยียบเบรกแรงๆแล้วมันขึ้นไป-120เดี๋ยวลองดูว่ามันจะขึ้นไปได้เยอะกว่านี้หรือเปล่าแต่รู้สึกว่ารถคันหน้าเขายังไปไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะครับลองดูตรงนี้แล้วเราก็เหยียบเบรกก็ยังอยู่ที่ประมาณ-120 กิโลวัตต์นะครับสงสัยว่าค่ารีเจนน่าจะสูงสุดอยู่ประมาณแถวๆ-120เมื่อวานตอนที่ขับมาก็เห็นอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับยังไม่เกินขึ้นไปถึง-130นี้ลองเร่งแซงนะครับเร่งแซงเห็นไหมครับกดคันเร่งแป๊บเดียวพุ่งเลยนะครับนี่ใน normal mode ด้วยซ้ำไม่ได้ใช้ sport mode นะครับเบรกคันนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเวลาที่เราแตะเบรกลงไปที่ความเร็วสูงๆเนี่ย
ชะลอความเร็วลงได้ดีเลยนะแต่ผมรู้สึกว่าเวลาที่ความเร็วต่ำมันเบรกจึกไปหน่อยนะครับเนี่ยเวลาเราขับช้าๆเงี้ยต้องใช้สักพักถึงจะเริ่มชินกับน้ำหนักในการแตะเบรกโอเคเดี๋ยวเราลงไปวัดอุณหภูมิจานเบรกดูอีกทีนะครับว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ผมดูค่าการรีเจนนะครับมันขึ้นไปถึง-122 กิโลวัตต์น่าจะเป็นช่วงเมื่อกี้ที่ผมขับเร็วๆมาแล้วก็มาเบรกนะครับที่จานเบรกหน้านะครับอุณหภูมิอยู่ประมาณ48องศาก็อุณหภูมิลดลงด้วยซ้ำนะครับจะเห็นว่าเมื่อกี้ช่วงที่เราขับลงมาเนี่ยมีการใช้เบรกค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าเราเหยียบลงไปที่เบรกนะครับแต่ว่าเขาไปใช้มอเตอร์รีเจนเนี่ยคือถ้ามันมาใช้ตัวจานเบรกเป็นหลักอุณหภูมิมันจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกหลังก็อยู่45องศาช่วงที่เราขับตามรถคันที่เขาขับช้าๆถ้าเป็นรถน้ำมันนะครับแล้วเราเหยียบเบรกลงมาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้จานเบรกร้อนกว่านี้ละอันนี้จานเบรกอุณหภูมิอยู่ประมาณ40กว่าองศานะครับก็จะมีด้านหน้าที่สูงหน่อยก็จะอยู่50องศาจากตอนแรกที่ลองให้ดูนะถ้าเราใช้เบรกแค่ลงมาระยะทางสั้นๆก็ขึ้นไป100-200ละอันนี้ใช้รีเจนอุณหภูมิจานเบรกแทบไม่เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับก็สำหรับคันนี้ก็ขึ้นลงเขาหายห่วงนะครับเราพาขึ้นไปชันๆแล้วนี่บรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมคือถ้าขับเที่ยวกันแค่2คนแล้วก็พกสัมภาระมานิดหน่อยเนี่ยก็ยิ่งไม่ต้องกังวลเลยนะครับอันนี้ถ้าได้ยินเสียงที่เข้าไปในกล้องนะครับมันคือเสียงของถุงปูนนะครับถูกันไปมาอยู่ไม่ได้เป็นเสียงของตัวรถนะน้ำหนักของพวงมาลัยคันนี้ก็เลือกได้คอมฟอร์ตกับสปอร์ตนะครับอย่างถ้าเราขับช่วงที่มันเป็นทางโค้งเยอะๆเนี่ยตั้งไว้เป็นสปอร์ตก็กำลังดีเลยเนี่ยเข้าโค้งคือบางทีผมต้องเข้าโค้งช้าๆหน่อยเพราะว่าถุงปูนมันเหวี่ยงไปมานะครับแล้วก็มีตรงจุดหนึ่งก็คือตัวเบาะนะครับถ้าตรงปีกเบาะเนี่ยมันรับตัวเราได้ดีกว่านี้หน่อยเวลาที่เราเข้าโค้งมันจะทำให้มั่นใจขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสรีระร่างกายด้วยถ้าใครตัวใหญ่ๆแล้วมันพอดีกับเบาะนะเวลาเข้าโค้งแล้วมันรับตัวเราไว้พอดีก็จะทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้นลองดูตรงนี้นิดนึงนะครับด้านหลังไม่มีรถตามมานะปกติรถจะมีระบบ Hill Start Assist นะครับถ้าเราหยุดอยู่กับที่แล้วปล่อยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยเมื่อกี้คันนี้มันถอยลงนิดนึงแล้วมันก็ขยับขึ้นได้นะครับคือมันจะไม่ปล่อยให้รถไหลถอยหลังลงไปเวลาที่เราขับในเมืองนะแล้วก็ขึ้นสะพานรถติดๆนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่ารถเราจะไหลลงไปโดนคันด้านหลังนะครับรถใหม่ๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีระบบนี้มานะครับ
โปรไฟล์ของคันนี้นะครับใน Car Scanner ดีตรงที่ให้ค่าตัวแบตเตอรี่ State of Energy มาด้วยนะครับก็จะเป็นตัวบอกพลังงานที่เหลืออยู่ในแบตตอนนี้เท่าไหร่เมื่อกี้มันเหลือ30นะแล้วตอนนี้เรากำลังลงทางชันนะครับแตะเบรกเพื่อให้รีเจนเนี่ยทำการปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่มันเพิ่มขึ้นมาเป็น 30.3 คือเห็นตัวเลขว่ามันเพิ่มแบตขึ้นเลยนะครับแต่ปกติถ้าเราไม่ได้ดูผ่านอันเนี้ยก็คือตัวเลขระยะทางที่มันเพิ่มขึ้นที่ตรงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับโอเคเราลงมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 49% แล้วก็ระยะทาง 209 กิโลเมตรนะครับมีทั้งขับขึ้นขับลงทดสอบพวกระบบเบรกตรงนี้นะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 49% ระยะทางวิ่งได้ 209 กิโลเมตรตอนที่มาถึงแบตเตอรี่เรามี 62% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้ตอนนั้น 265 กิโลเมตรอันนี้เราวิ่งขึ้นลงใช้ระยะทางไปประมาณ29 กิโลเมตรระยะทางที่หายไปบนเนี้ยหายไป56 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้มาดูที่ตัว Car Scanner นะครับ Car Scanner ก็เห็นอุณหภูมิตัวมอเตอร์จะอยู่ประมาณ59องศาแล้วก็77องศานะครับตอนนี้ที่เราจอดรถอยู่แล้วก็เปิดแอร์นะครับใช้พลังงานอยู่ประมาณ1กิโลวัตต์อุณหภูมิภายนอก30องศาเปิดแอร์ที่อุณหภูมิ22องศานะครับตอนนี้ขับอยู่ระหว่างทางที่จะเข้าไปเชียงดาวนะครับอีกประมาณ20กิโลเมตรเนี่ยจะถึงที่เชียงดาวแล้วก็เส้นทางมันจะเป็นโค้งไปมาเรื่อยๆอันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับเวลาที่ผมเข้าโค้งตัวมันจะขยับไปมาอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงปีกเบาะเนี่ยมันจะตื้นหน่อยนะครับทำให้เวลาเราเข้าโค้งเร็วๆมันก็จะหลุดออกไปมันทำให้เราเข้าโค้งแล้วไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่แต่ว่าตัวรถนะครับที่เวลาเราขับเข้าโค้งเนี่ยมันเข้าโค้งได้ค่อนข้างมั่นใจนะครับเรื่องช่วงล่างมันจะมีเรื่องเบาะพอตัวเรามันสไลด์มาอย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจตรงตัวเนี่ยแล้วก็วันเนี้ยผมขับออกจากปั๊มปตทที่ชัยปราการก็บ่าย2แล้วนะครับตอนนี้บ่าย2:40จะไปถึงเชียงใหม่ประมาณ4:30ข้าวก่อนเนี่ยขับออกจากเชียงใหม่3:30นะครับตัว Volvo EX30 ไปถึงกรุงเทพเกือบตี 1แล้วรอบนี้ไปถึงเชียงใหม่4:30แต่ว่าเราต้องรอชาร์จแบตอีกนะครับไม่รู้ว่าจะไปถึงกรุงเทพเนี่ยสักกี่โมงนี่นะครับผมเข้าโค้งเวลาที่เราเข้าโค้งเร็วๆมันจะมีตรงเรื่องเบาะแล้วก็เบาะของคันเนี้ยมันไม่สามารถปรับดันหลังได้นะครับคือถ้าสมมุติว่าสรีระเราไม่พอดีกับเบาะเนี่ยมันก็จะปวดตัวหลังช่วงล่างนะอันนี้ผมก็มีอาการอยู่บ้างเพราะว่าเมื่อวานก็ขับมาตั้ง700กิโลนะครับวันนี้แค่ขับไปกับเชียงใหม่อ่างขางก็300กิโลแล้วเดี๋ยวเราขับยาวขับกรุงเทพอีกก็เกือบ1,000กิโลในเรื่องของพละกำลังนะครับเนี่ยเราเอามาขับต่างจังหวัดขับถนนที่มันเป็นสวนเลนเวลาที่เราต้องการจะแซงเนี่ยพละกำลังคันนี้ก็เหลือเลยนะนี่ผมขับในโหมด normal เวลาจะเร่งแซงเนี่ยกดคันเร่งลงไปแป๊บเดียวเร่งแซงได้เลยทั้งที่บรรทุกน้ำหนักมาด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับถนนที่ขับจากเชียงใหม่เนี่ยมาฝางก็มีทำถนนหลายช่วงเหมือนกันนะครับคราวก่อนที่ผมเอา EX30 มายังทำถนนไม่เยอะพอคราวนี้มาก็จะเจอทำถนนเป็นระยะเลยได้ยินเสียงยางด้วยครับคือคันเนี้ยเขาน่าจะเอาไปทดสอบมาเยอะแล้วล่ะ
ยางมันเลยเริ่มไม่เกาะถนนนะครับเมื่อกี้คือเข้าโค้งแล้วแบบผมกดเบรกไปนิดหน่อยอ่ะมันร้องเลยนะครับแล้วก็เส้นเนี้ยถ้าเป็นเวลาที่รถไม่เยอะนะครับรถโล่งๆเนี่ยขับสนุกเลยนะครับมันจะมีโค้งให้เราได้ลองเล่นหลายโค้งเลยทีเดียวแล้วก็ถ้าเป็นรถคันที่มันช่วงล่างดีๆหน่อยเนี่ยก็เข้าโค้งสนุกนะครับแต่ตอนเนี้ยยางไม่ค่อยเกาะนะครับยางเริ่มมีเสียงละขับไปปลายหรือขับมาเส้นแบบนี้สนุกเลยนะเราได้แบบเข้าโค้งแล้วก็คือขับเที่ยวไปด้วยครับคือมันไม่ได้เป็นแบบขับสนุกคนละรูปแบบกันกับเวลาที่เราขับในแทร็กนะครับอันนี้ก็ขับแล้วก็ชมวิวไปด้วยมันจะมีที่น่าห่วงก็คือบางช่วงเนี่ยที่ถนนเป็นหลุมเราก็ต้องระวังตรงนั้นหน่อยนะครับถ้าเป็นรถคันที่แบบแก้มยางบางๆคือมันเสี่ยงต่อยางรั่วยางแตกได้เลยบริเวณทางโค้งนะครับที่เห็นธงแดงๆเนี่ยก็คือเป็นโค้งอันตรายนะครับเราจะเห็นมันจะปักอยู่ก่อนที่จะถึงโค้งก็คือให้เราเริ่มชะลอความเร็วเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโค้งที่มันหักโค้งมากๆแล้วก็อันตรายสังเกตบริเวณนี้นะครับก็จะมีธงปักเรียงไปเลยถ้าเราขับมาตรงเส้นเนี้ยแล้วใช้ความเร็วสูงมันอาจจะหลุดโค้งได้นะครับตอนนี้กลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับอยู่ตรงปั๊มปตท.ดอนจันทน์แล้วก็ระยะทางที่เราขับไปทั้งหมดวันเนี้ย319กิโลเมตรจากที่เชียงใหม่นะครับขับไปจุดชมวิวม่อนสนที่ดอยอ่างขางแล้วก็ขับกลับแบตเตอรี่จาก 100% เนี่ยเหลือ 14% นะครับแล้วก็ระยะทางเหลือ60กิโลเมตรทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับตรงเนี้ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันอยู่แค่ 13.7 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรอันเนี้ยแสดงว่ามันไม่ใช่ค่าเฉลี่ยของระยะทาง319กิโลเมตรนะครับเอาง่ายๆเลยอย่างคันเนี้ยสเปคคือแบตเตอรี่61กิโลวัตต์เอาถ้าเราเอา 13.7 เนี่ยไปหารแปลว่ามันจะต้องวิ่งได้มากกว่า400กิโลเมตรขึ้นไปนะครับซึ่งตอนเนี้ยระยะทางบนหน้าจอตรงนี้เหลือแค่60กิโลเมตรคือวิ่งจริงๆตีว่าวิ่งได้สัก40-50กิโลเมตรเนี่ยเราเอามาบวกกับตัวเลขตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ถึง400กิโลเมตรเลยแล้วก็เมื่อเช้านะครับตอนที่ผมลองรีเซ็ตค่าจากที่เชียงใหม่เนี่ยเวลาที่เรารีเซ็ตเนี่ยค่า average power consumption มันไม่รีเซ็ตตามนะครับก็แปลว่าเราใช้ค่าเฉลี่ยตรงเนี้ยเป็นค่าเฉลี่ยของทริปที่เวลาเรารีเซ็ตไม่ได้นะครับมันอาจจะเป็นค่าเฉลี่ยของระยะทางประมาณ50กิโลเมตรหรือ100กิโลเมตรที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับจริงๆเขาก็น่าจะเขียนบอกไว้ด้วยว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยของระยะทางไหนนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมชาร์จแบตที่นี่ก่อนแล้วทีนี้เย็นเนี่ยก็คือขับกลับที่กรุงเทพเลยนะครับตอนนี้4:15 นาทีแล้วเมื่อกี้ที่จอดชาร์จอยู่ที่ปตท.ดอนจันทน์นะครับก็มีรถมาชาร์จด้วยอีกคันหนึ่งทำให้ต้องแชร์กำลังไฟมันก็จะลดลงเหลือ60กิโลวัตต์ผมเลยย้ายมาชาร์จที่ปตท.สารพีสาขา2นะครับดูในแผนที่เมื่อกี้ตอนที่ขับผ่านมาเนี่ยมันจะมีปั๊ม PT ก็กำลังตั้งสถานีชาร์จของ Elex by EGAT เหมือนกันนะครับตรงนี้ตอนเนี้ยเส้นที่ขาวิ่งกลับกรุงเทพนะครับปั๊มปตท.ก็เปิดเป็นสถานีชาร์จ EV Station แล้วหลายปั๊มเหมือนกันแล้วก็เนี่ยที่ปั๊ม PT ก็กำลังตั้งตู้ใหม่ส่วนตอนนี้เราชาร์จได้กำลังไฟที่77-78กิโลวัตต์นะครับก็เต็มสเปคของคันนี้แล้วถ้าเราดูที่หน้าตู้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่80กิโลวัตต์นะครับพอมาที่ปั๊มปตท.สารพีสาขา2นี้นะครับก็มีทั้ง KFC แล้วก็ร้านอาหารอันเนี้ยค่อนข้างใหญ่หน่อยตอนที่แวะปตท.ดอนจันทน์ก็คือมีแค่เซเว่นแล้วก็อเมซอนนะครับไม่ค่อยมีร้านอาหารสักเท่าไหร่ระยะกาวเคลียร์แลนด์นะครับจาก
จุดต่ำสุดของรถเนี่ยถึงพื้นจะอยู่ที่165ตามสเปคอันนี้ผมก็ลองวัดดูคร่าวๆแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนั้นเลยนะครับ164ถึง165อย่างถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นบริเวณจุดนี้ซึ่งมันความสูงเท่ากับแบตเตอรี่เลยนะครับมาดูตรงจุดที่แบตเตอรี่ห้อยลงมาตรงจุดเนี้ยด้านใต้ของแบตเตอรี่วัดถึงพื้นนะครับจะอยู่ประมาณ164ถึง165ส่วนถ้าเทียบกันกับเนต้าวีนะครับที่เป็นแบตเตอรี่ห้อยลงมาเหมือนกันอันนั้นเขาจะสูงจากพื้น157ของคันนี้ก็สูงกว่านะครับแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ยของคันนี้มันไม่ได้ยาวมากนะครับเวลาที่เราไปขึ้นคอสะพานมันก็จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องไปขูดกับตรงคอสะพานนะครับถ้าเราใช้รถคันที่ระยะกาวเคลียร์แลนซ์มันต่ำกว่าคันนี้อยู่แล้วถึงจะบอกว่าแบตเตอรี่มันห้อยอยู่เนี่ยแต่ความสูงจากพื้นถึงด้านใต้ของแบตเตอรี่มันก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับสมมุติถ้าเป็นพวกรถซีดานอันนั้นก็อยู่ประมาณ12ถึง13เซนติเมตรตอนนี้ผมใช้เวลาชาร์จไป47นาทีนะครับระหว่างชาร์จก็ไปกินข้าวแล้วก็เดินให้มันหายปวดหลังนะครับตอนนี้ปวดหลังตรงช่วงล่างเพราะว่าเบาะมันปรับดันหลังไม่ได้ตอนที่เริ่มชาร์จแบตนะครับแบตเตอรี่มี 26% ชาร์จถึง 80% จะใช้เวลาชาร์จประมาณ30นาทีนะครับที่เราชาร์จกับตู้ปตท.แล้วก็ตอนที่ชาร์จขึ้นไปถึง 90% เนี่ยใช้เวลาประมาณ41นาทีตอนนี้มันขึ้นมาถึง 92% แล้วสำหรับคันนี้นะครับจากแบตเตอรี่ที่ต่ำกว่า 65% เนี่ยจะรับกำลังไฟได้ที่80กิโลวัตต์ตั้งแต่66ถึง 80% กำลังไฟจะลดเหลือ60กิโลวัตต์แล้วก็จะลดต่ำอีกทีตอน 81% นะครับพอ 81% เนี่ยกำลังไฟเหลือประมาณ36-37กิโลวัตต์มาจนถึง 90% พอ 91% ก็จะเหลือประมาณ18กิโลวัตต์นะครับก็จะถือว่าค่อนข้างช้าละจริงๆเนี่ยเราชาร์จแค่ 80% แล้วก็ไปต่อชาร์จเรื่อยๆนะครับอันนั้นมันจะใช้เวลาชาร์จน้อยลงอันนี้คือพักเหนื่อยไปด้วยนะครับก็เลยปล่อยมันชาร์จไปก่อนอันนี้เดี๋ยวผมคงหยุดชาร์จแค่ประมาณ50นาทีนะครับนี่เกือบ5:30แล้วยังอยู่ที่สารพีอยู่เลยวันนี้เดี๋ยวดูนะครับว่าจะกลับไปถึงที่กรุงเทพกี่โมงก็เป็นรอบนี้ไม่ได้เน้นทำเวลามากนะครับก็เดี๋ยวลองขับไปเรื่อยๆถ้าแบตเตอรี่มันเหลือต่ำๆสักต่ำกว่า 60% ลงไปแล้วมันมีปั๊มที่มันว่างก็จะแวะชาร์จมันจะได้ใช้เวลาชาร์จที่เร็วขึ้นนะครับสำหรับความเงียบของห้องโดยสารนะครับเสียงที่ดังเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยส่วนใหญ่จะดังมาจากตรงพื้นนะครับแล้วก็คันเนี้ยกระจกด้านหน้าแล้วก็กระจกข้างฝั่งคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้าเป็นกระจก2ชั้นนะครับกระจกอะคูสติกก็ทำให้เสียงที่เข้ามาเนี่ยบริเวณนี้มันจะค่อนข้างเงียบลงแต่ถ้าใช้ความเร็วมากกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับเราก็จะเริ่มได้ยินเสียงของลมที่มันพัดผ่านกระจกด้านข้างนะแต่มันจะเป็นเสียงเบาๆนะครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่บริเวณพื้นคอนกรีตจะได้ยินเสียงที่ดังขึ้นมาจากพื้นค่อนข้างชัดเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูค่าความดังที่เป็นเดซิเบลนะครับว่าถ้าวัดออกมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าอยู่ประมาณ 74-75 นะครับแล้วก็ถ้าเราขับช้าลงมาหน่อยพอขับสัก80นะครับเดี๋ยวลองดูเนี่ยในคันนี้เวลาที่เราต้องการใช้ Adaptive Cruise Control นะครับมันจะมีรูปอยู่บนพวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยเป็นรูปพวงมาลัยแล้วก็มีตัว A นะครับพอเรากดลงไปปุ๊บจะเป็นการเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control แล้วก็จะมีเส้นเป็นเส้นสีฟ้าๆขึ้นมานะครับ
เราสามารถปรับระยะห่างกับรถคันหน้าได้จากตรงด้านข้างนี้นะครับที่เป็นขีดสั้นๆเนี่ยก็จะปรับให้รถเข้าไปใกล้ขึ้นตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับรูปรถที่เป็นรถคันข้างหน้าเนี่ยทีนี้พอเราตั้งให้มันห่างขึ้นห่างได้ระยะ5ขีดนะครับรถก็จะชะลอความเร็วให้มันห่างกับรถคันด้านหน้าในโหมด Adaptive Cruise Control เนี่ยที่เรากดแล้วมันมีรูปพวงมาลัยกับตัว A นะครับถ้ามันขึ้นเป็นสีฟ้าๆอยู่เนี่ยมันจะช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนไปด้วยแล้วก็เวลาที่เข้าโค้งเนี่ยมันก็จะช่วยเราเข้าโค้งนะครับแต่เท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยถ้าเป็นความเร็วสูงสัก100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มีหลุดออกไปนอกเส้นบ่อยเหมือนกันนะครับคือถ้าเป็นช่วงถนนที่เป็นโค้งเนี่ยในคันนี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เราก็เอาไว้ใช้เวลาที่ขับทางตรงเป็นหลักนะครับก็คือเปิดใช้งานระบบนี้แล้วก็ประคองพวงมาลัยไปด้วยทำให้เวลาที่ขับทางไกลเนี่ยมันก็เมื่อยล้าน้อยลงนะครับเท้าเราก็คอยอยู่ตรงบริเวณเบรกเนี่ยเผื่อฉุกเฉินเราก็จะได้เหยียบเบรกทันแล้วก็ถ้าเรากดตรงปุ่มที่เป็นบวกลบข้างล่างเนี่ยก็เป็นการเพิ่มลดความเร็วนะครับกด1ทีมันจะเพิ่มทีละ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้ากดค้างไว้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปทีละ10ขึ้นไปแบบค่อนข้างเร็วเหมือนกันเราต้องคอยกดลดลงนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมกดแป๊บเดียวเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปถึง130คือมันจะชอบเพิ่มแบบกระโดดเร็วนะครับแล้วก็เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะยกเลิกตัวเลนคีปออกไปก่อนนะครับให้เราสามารถเปลี่ยนเลนได้โดยที่รถมันจะไม่ดึงให้เรากลับไปอยู่ในกลางเลนนะอันเนี้ยพอเราเปลี่ยนเลนมาแล้วรถน่าจะยังจับเส้นไม่ได้นะครับเมื่อกี้เส้นสีฟ้าถ้ามันเส้นสีฟ้ายังไม่ขึ้นเนี่ยเราต้องควบคุมพวงมาลัยเองทั้งหมดอันเนี้ยเข้าโค้งนะครับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับมันแทบจะหลุดตรงกลางอยู่แล้วแต่ก็ยังพอไปได้อยู่แต่ถ้าเราใช้แล้วมันมีรถที่ตีคู่มากับเราคือเมื่อกี้รถเราเกือบจะกินเลนเขาไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูตรงหน้าจอนี้นะข้างหน้าเรามีรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็สามารถจับรูปรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็โชว์ขึ้นมาที่ตรงนี้ได้เวลาที่เราแตะไปที่เบรกมันก็จะยกเลิก Adaptive Cruise Control ออกไปนะครับก็จะคล้ายๆกับคันอื่นๆหรือเราจะกดที่เป็นรูปพวงมาลัยอีกทีหนึ่งก็ได้เพื่อเป็นการปิดระบบนะครับถัดมาที่ปุ่มใกล้ๆกันเนี่ยที่มันเขียน LIM อันนี้ก็เป็นการตั้งลิมิตสปีดนะครับไม่ให้เราเหยียบเกินความเร็วที่เราตั้งไว้แล้วก็ด้านใต้ลงมาเนี่ยมันจะเป็นปุ่มรูปดาวเอาไว้ให้เราเซตได้นะครับว่าเราจะให้ปุ่มเนี้ยทำงานอะไรแต่ในคันนี้เขาให้เราเลือกมาแค่2อย่างคือเซตว่าจะกดแล้วเข้าเซตติ้งพอผมกดปุ๊บอันนี้จะเข้าที่โหมด Vehicle Setting นะครับหรือว่าถ้าเราจะเซตอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเอาไว้เปลี่ยนโหมดระหว่างวิทยุบลูทูธหรือว่า USB นะครับทั้งที่ทำให้เรากด Customize ได้แต่ให้เลือกได้แค่2อย่างนะครับจริงๆน่าจะทำให้เลือกได้หลายๆอย่างเลยแล้วก็สำหรับ Blind Spot ของคันนี้นะครับบนกระจกเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์โชว์แล้วก็บนหน้าจอเนี่ยมันจะโชว์เป็นสีแดงๆถ้าสมมุติ Blind Spot มันขึ้นนะครับเดี๋ยวผมรอให้มันขึ้นดูก่อนแล้วผมเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมีเสียงดังเตือนนะครับว่าตำแหน่งที่เราจะเลี้ยวออกไปเนี่ยมันมีรถอยู่คือเสียงจะดังเปลี่ยนเป็นอีกเสียงหนึ่งตอนนี้ทางเหนือทั้งขามาแล้วก็ขากลับเนี่ยเขาปิดซ่อมถนนถ้าบางเวลาที่เราขับกลับตอนที่รถเยอะๆเนี่ยก็จะเสียเวลารถติดช่วงนี้นะครับเพราะจะเหลือเลนวิ่งอยู่แค่เลนเดียวสำหรับสีพื้นหลังของหน้าจอนะครับมันจะเป็นการตั้งตามช่วงเวลาว่าเราจะให้มันเปลี่ยนสีตอนไหนเดี๋ยวรอสัก6:30นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำทำให้เวลาที่เราขับรถช่วงแสงน้อยๆหรือกลางคืนเนี่ยแสงไม่แยงตานะครับเมื่อวานที่ผมขับมาจากกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับแสงมันไม่ได้สว่างเกินไปเราสามารถปรับแสงลงที่ตรงด้านข้างของจอนี้ได้นะครับมันจะมีเอาแสงขึ้นเอาแสงลงแล้วก็ที่มันเป็นรูปเสียงเนี่ย
มันเป็นการปรับเอาเสียงขึ้นลงของพวกเสียงเตือนต่างๆนะครับไม่ใช่เสียงพวกเสียงเพลงนะอย่างเช่นเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวถ้ามันดังเกินไปก็กดที่ตรงนี้นะครับเอาเสียงขึ้นเสียงลงของเสียงไฟเลี้ยวอันนี้มัน6:30แล้วหรือผมจำผิดเดี๋ยวลองกดดูอีกทีนะครับอันนี้เราก็ตั้งออโต้ไว้ที่6:30นะครับนี่ไงน่าจะประมาณ6:30 30 วินาทีนะครับถึงมันจะเปลี่ยนนี่ผมก็ยังไม่ได้ไปแก้ไขอะไรมันนะเดี๋ยวลองกดดูก่อนว่าให้เลือกยังไงบ้างเราเลือกเวลาได้เลยนะครับว่าจะให้มันเป็นสีขาวตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็เปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีเข้มสีดำเนี่ยช่วงกี่โมงตัวกราฟิกเขาก็ทำมาสวยดีนะครับมองไปตรงเนี้ยมันเหมือนว่าเส้นทางที่เราจะวิ่งไปเนี่ยมีภูเขาอยู่ด้านหน้าแล้วก็เป็นท้องฟ้าแบบสวยๆตอนกลางคืนมาดูค่าความดังของเสียงนะครับบริเวณถนนลาดยางเดี๋ยวผมจะใช้ความเร็ว80จนถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ดูค่าตรงที่เครื่องนี้ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เร่งขึ้นไปยังไม่ทันจะถึง120มาถึงรถบรรทุกข้างหน้านี้ก่อนนะครับก็คือถ้าเป็นความเร็วประมาณ60เนี่ยแล้วถนนลาดยางค่าความดังจะอยู่ประมาณ60คือ60เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับถ้าเป็นความดังภายในรถแต่ช่วงที่ความเร็วแบบ110 120ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงลมเข้ามานะครับทีนี้เรามาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมภายในห้องโดยสารนะครับก็จะอยู่ประมาณ 1,700 คือมันไม่เกิน 2,000 เนี่ยก็เป็นค่าที่ถือว่าโอเคนะครับเวลาที่เราอยู่ในรถนานๆแล้วก็ขับทางไกลถ้าเป็นขับในเมืองเนี่ยรถวิ่งช้าๆค่าตัวนี้มันจะสูงขึ้นไปเป็น 2-3 พันนะครับอันนั้นเขาจะไม่ค่อยรับอากาศภายนอกเข้ามาในรถถ้าสังเกตจากค่าตัวเนี้ยขับมานานๆเนี่ยมันยังไม่เกิน 2,000 แสดงว่าเขาเอาอากาศภายนอกรถเข้ามาบ้างนะครับส่วนคันเนี้ยผมลองกดให้รับอากาศจากข้างนอกรถเข้ามาแล้วกลิ่นก็จะเข้ามาแบบค่อนข้างแรงนะครับแสดงว่าไม่ได้มีตัวกรองกลิ่นนะครับดูกราฟิกหน้าจอนะครับที่เป็นพื้นหลังสีดำเนี่ยมันก็จะมีพวกภูเขาแล้วก็มีดาวอยู่ข้างหน้านะแล้วก็ดูที่เราขับอยู่ตอนนี้นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับข้างหน้าก็เป็นภูเขาแล้วก็ท้องฟ้าช่วงพบค่ำตอนนี้ก็ทุ่มเกือบ20นาทีแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับมาดูที่โหมด Adaptive Cruise Control อีกทีหนึ่งนะครับผมลืมพูดถึงการรีเจนไปเวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยมันสามารถรีเจนได้นะครับเดี๋ยวผมลองเร่งความเร็วเข้าไปให้ใกล้ๆรถคันด้านหน้าแล้วถ้าปล่อยเท้าออกจากคันเร่งอันเนี้ยก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ power ติดลบนะครับก็คือใช้รีเจนในการชะลอความเร็วลงแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอันนี้รถคันด้านหน้าเขาหลบออกไปแล้วผมเซตความเร็วไว้ที่96กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเนี้ยเวลาที่เราเร่งความเร็วจนเกินขึ้นไปแล้วนะครับแล้วยกเท้าออกจากคันเร่งคือตัวรถเนี่ยจะไม่ได้ลดความเร็วลงทันทีนะครับคือเขาจะปล่อยให้รถเนี่ยไหลไปแล้วก็ค่อยๆลดความเร็วลงเนี่ยจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์การรีเจนเนี่ยมันก็ติดลบอยู่จะค่อยๆให้ลดระดับความเร็วลงมานะครับลองเร่งดูอีกทีเร่งขึ้นไป120แล้วเรายกเท้าออกค
คือมันจะเหมือนว่าค่อยๆไหลไปแต่เขาก็ค่อยๆรีเจนเพื่อลดความเร็วลงนะครับบางคันเนี่ยถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งตอนที่ความเร็วมันสูงกว่าค่าที่ตั้งไว้เนี่ยมันจะรีบชะลอความเร็วลงแบบทันทีตอนนี้มาถึงที่ปตท.ตากนะครับขับมาเป็นระยะทาง260กิโลเมตรจากแบต 94% เหลือ 23%ใช้เวลาชาร์จไป20นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 23% ขึ้นมา 63% เดี๋ยวผมจะลองขับแล้วก็ชาร์จแบบชาร์จเฉพาะช่วงที่รถมันรับกำลังไฟได้สูงสุดที่80กิโลวัตต์นะครับก็คือไม่เกิน 65% ดูว่าเราจะใช้เวลาชาร์จระหว่างการเดินทางเนี่ยทั้งหมดกี่นาทีนะครับเส้นที่เราขับกลับเนี่ยก็มีสถานีชาร์จของปตท.เยอะแล้วนะครับยิ่งพอถึงนครสวรรค์แล้วเนี่ยจากนครสวรรค์เส้นเอเชียที่ขับเข้ากรุงเทพอันนั้นปั๊มปตท.นี้ค่อนข้างเยอะมากถ้าเราไปถึงแล้วตัวแอปไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกเพราะมันไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องหาที่ชาร์จยากนะครับแต่บางทีเนี่ยเราไม่ได้เผื่อแบตมาแล้วไปถึงเจอตู้มีปัญหานั้นก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับจากจังหวัดตากไปถึงนครสวรรค์จุดชาร์จมันจะห่างหน่อยนะครับระยะทางสักประมาณ60กว่ากิโลเมตรช่วงเนี้ยมันยังน้อยอยู่แล้วก็ตั้งแต่กำแพงเพชรไปเนี่ยก็จะเริ่มมีสถานีชาร์จเยอะขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้ที่สังเกตนะครับนอกจากตรงข้างๆกับปตท.สารพีเนี่ยของปั๊ม PT กำลังจะตั้งจุดชาร์จของ Elex by eGat ขับมาช่วงลำปางเนี่ยก็เห็นในปั๊ม PT ก็เริ่มทำตัวหลังคานะครับสำหรับตั้งสถานีชาร์จของ Elex by eGat เหมือนกันก็ถ้าของ Elex by eGat เนี่ยเขาตั้งเยอะอันนี้ก็ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าสถานีชาร์จอันนั้นมันจะเป็น125กิโลวัตต์กับ150กิโลวัตต์สำหรับรถที่รับกำลังไฟได้สูงๆเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดได้ชาร์จกับ Elex by eGat ก็ใช้เวลาชาร์จน้อยลงนะครับIt don't matter if I'm lost because I know. It don't matter if I'm lost because I know. When I'm with you, I'm home. จากปตท.ที่ตากมาถึงปตท.ตรงคลองขลุงนี้นะครับแบตเตอรี่ 63% ลดเหลือ 30% เราวิ่งมาประมาณ100กิโลเมตรนิดๆนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยจะอยู่110ถึง115กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานคร่าวๆนะครับอันเนี้ยที่ผมคาดว่ามันเป็นค่าของประมาณ50ถึง100กิโลเมตรที่ผ่านมา 17.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรที่นี่น่าจะติด low priority นะครับชาร์จไป2นาทีกำลังไฟมันขึ้นไปแค่64กิโลวัตต์จริงๆควรจะได้สัก80กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวลองไปสถานีถัดไปอีกไม่ไกลนะครับมันจะมีที่ปตท.สลกบาทไปลองชาร์จที่นั่นดูอีกทีว่าจะได้80กิโลวัตต์หรือเปล่านะครับเมื่อกี้เราชาร์จไป2นาทีแบตเตอรี่จาก30ขึ้นมาเป็น 33% นะครับผมขับมาอีกประมาณ24กิโลเมตรนะครับมาที่ปตท.สลกบาทสรุปว่าที่นี่ก็ติด low priority เหมือนกันนะครับกำลังไฟที่เข้าตอนเนี้ย56กิโลวัตต์ช้ากว่าเดิมอีกนะครับเมื่อกี้ยังได้65ที่นี่เหลือ56กิโลวัตต์แล้วก็ตอนที่มาถึงแบตเตอรี่เหลือ 26% นะครับถือว่าผิดแผนนะครับที่นี่คงต้องยอมชาร์จไปก่อนละอาจจะชาร์จสัก10นาทีก็ได้แล้วเราก็ไปลองปตท.ถัดไปนะครับนึกว่าจะได้ชาร์จแบบ80กิโลวัตต์เราจะได้ลองดูว่ามันจะใช้เวลาชาร์จน้อยสุดสักเท่าไหร่สำหรับคันนี้กลายเป็นว่ามาโดน priority ซะก่อนนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ขับผ่านมานะครับมันมีสถานีชาร์จของ PEA 120กิโลวัตต์ผมก็พลาดเปิดดูช้าไปหน่อยก็ขับเลยมาแล้วนะครับอยู่ก่อนจะถึงปตท.สลกบาทประมาณ5กิโลนะครับน่าจะประมาณ5กิโลอันนี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็น PEA 120กิโลวัตต์ตั้งอยู่ในปั๊ม Caltex
มีหัวชาร์จ120กิโลวัตต์นะครับ2หัวถ้าดูจากในแผนที่เนี่ยก็อยู่ประมาณตรงสลกบาทนะครับแล้วก็ที่เราอยู่ตอนเนี้ยมันห่างกันอยู่ประมาณสัก5กิโลเมตรเองใช้เวลาชาร์จไป10นาทีนะครับจากแบตเตอรี่26ขึ้นมา 41% ที่กำลังไฟ56กิโลวัตต์เดี๋ยวขับไปทัวร์ปตทแล้วกันครับไปดูว่าสถานีถัดไปเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ50-60กิโลวัตต์เหมือนเดิมหรือเปล่าเท่าที่สังเกตดูนะครับเหมือนเขาจะจำกัดแอมป์ไว้ที่150แอมป์ตอนที่แวะชาร์จตรงปตทคลองขลุงก็จะอยู่ประมาณนี้150แอมป์ตอนนี้มาชาร์จอยู่ปตทที่พ้นจากเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มานะครับสำหรับที่เนี่ยเราได้กำลังไฟเกือบเต็ม80กิโลวัตต์นะครับในที่สุดก็ได้ชาร์จเร็วแล้วก็ผมเริ่มชาร์จจากตอนที่แบตเหลือ 24% นะครับวิ่งมาถึงเนี่ยแบตเหลือ 24% ตอนนี้เราชาร์จมาเกือบ2นาทีแบตขึ้นมาเป็น 28% เราจะต้องขับอีกประมาณ234กิโลเมตรนะครับไปถึงที่กรุงเทพใช้เวลาชาร์จไป32นาทีนะครับจากแบต 24% ขึ้นมาที่ 81% แล้วก็จากระยะทางตรงนี้ที่มี348กิโลเมตรเนี่ยที่เราจะวิ่งไปอีก230กิโลเมตรคิดว่าวิ่งไปถึงอยู่นะครับสมมุติว่าเราใช้ 10% เนี่ยวิ่งได้สัก35กิโลเมตรมันก็จะใช้สักประมาณ 70% นะครับถ้าเราใช้ความเร็วอยู่110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงที่ชาร์จประมาณ 75% ก็มีรถอีกคันเข้ามาชาร์จพอดีนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะคันเนี้ยพอมันเกิน 65% ขึ้นไปแล้วมันรับอยู่60กิโลวัตต์ช่วงท้ายๆที่เขามาเสียบชาร์จด้วยคันนี้ก็ยังรับอยู่ที่58กิโลวัตต์นะครับผมใช้ Adaptive Cruise Control ขับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับมาได้ระยะทางประมาณ100กิโลเมตรนะครับทีนี้มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่ 17.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรกลับมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับมาถึงตี2:35 นาทีจากปั๊มปตท.สารพีเราออกตอน5:35 นาทีใช้เวลาไป9ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยแล้วก็ถ้านับตั้งแต่ปตท.ที่ชัยปราการนะครับมาถึงกรุงเทพเนี่ยก็ใช้เวลาไปประมาณ12ชั่วโมงครึ่งนะครับขับออกจากที่ปั๊มปตท.ชัยปราการประมาณบ่าย2โมงระยะทางทั้งหมดนี้ขับไป 1,000 กิโลกับอีก9กิโลเมตรนะครับตั้งแต่เช้าวันนี้ขับจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางแล้วก็ขับกลับมาที่กรุงเทพแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 12% จากที่ชาร์จล่าสุดนะครับที่เราชาร์จไป 81% ตรงปตท.ที่พ้นจากเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มานะครับตอนนี้มาขับอยู่ถนนพระราม3นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเวลาที่เราขับผ่านช่วงที่เขาซ่อมถนนแล้วมันเป็นพวกฝาท่อเนี่ยว่าอาการของรถคันนี้เป็นยังไงนะครับคือคันนี้ช่วงล่างมันจะไม่ได้ออกไปทางนุ่มเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยแล้วก็บรรทุกน้ำหนักเยอะก็มันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับมันไม่ได้แบบว่ากระด้างมากแต่ถ้าเวลาที่เราขับในเมืองเนี่ยแล้วเจอฝาท่อเยอะๆเนี่ยมีความกระด้างเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยผมเอาพวกถุงปูนลงจากรถหมดแล้วด้วยแต่ในส่วนของเสียงรอยต่อระหว่างถนนเวลาที่เป็นพื้นคอนกรีตเนี่ยคันนี้เสียงจะดังขึ้นมาจากด้านใต้เยอะอยู่นะครับ
ช่วงนี้จะได้ยินเสียงรอยต่อนะครับ ตอนเราวิ่งอยู่บนสะพานสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับใช้โหมด Eco เนี่ยกำลังพอดีเลย เวลาที่เรากดคันเร่งลงไปมันจะออกตัวนุ่มนวลหน่อยแต่ถึงแม้จะอยู่ในโหมด Eco นะครับถ้าเรากดคันเร่งลงไปลึกๆมันก็แรงมากนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับแล้วผมเหยียบลงไปลึกๆหน่อยก็ดึงออกไปเลยนะครับคือไม่จำเป็นต้องไปใช้โหมด normal เลยทดสอบดูโปรโตคอลการชาร์จที่คันนี้ให้มานะครับอันนี้เป็นช่อง USB-A ผมเพิ่งเจอในคันนี้นะครับที่ช่อง USB-A เนี่ยเขารองรับหลายโปรโตคอลเหมือนกันมี Apple 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ BC 1.2 ก็จะเป็น5 โวลต์ 1.5 แอมป์รองรับ Samsung Adaptive Fast Charge นะครับที่9 โวลต์หัวเว่ย Fast Charge ทั้ง5 โวลต์ 9 โวลต์แล้วก็12 โวลต์แล้วก็ยังรองรับ QC 2.0 QC 3.0 ด้วยนะครับ5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์มาดูที่โปรโตคอลของ USB-C ที่คันนี้รองรับนะครับมีหัวเว่ย Fast Charge 5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์สูงสุดที่ 24 วัตต์ถัดมาเป็น Adaptive Fast Charge ของ Samsung นะครับสูงสุดที่ 18 วัตต์แล้วก็ QC 3 Plus 5 โวลต์ 9 โวลต์นะครับถัดมาที่ Power Delivery 3.0 มี DCP แล้วก็ Apple 2.4 แอมป์นะครับก็ USB-C ที่ให้มาก็ถือว่าชาร์จเร็วอยู่นะครับสูงสุดถึง 27 วัตต์มาดูที่ไวเลสชาร์จของคันนี้นะครับตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าไวเลสชาร์จคันนี้แรงถึง50 วัตต์แต่พอดีเครื่องเช็คของผมเนี่ยมันรองรับแค่15 วัตต์นะครับเราก็เช็คแค่15 วัตต์ดูเทสผ่านเรียบร้อยนะครับที่15 วัตต์สำหรับ iPhone และ Samsung เนี่ยก็ใช้กำลังไฟไม่เกิน15 วัตต์นี้นะครับสำหรับไวเลสชาร์จส่วนแรงๆถึง50 วัตต์นี่ก็จะเป็นพวกหัวเว่ยนะครับตำแหน่งหน้ารถเนี่ยตรงนี้มีให้ USB-A มาด้วยนะครับเอาไว้เสียบเพื่อจ่ายไฟให้กับกล้องหน้ารถตอนนี้ผมลองเปิดใช้งานแคมป์โหมดนะครับเพื่อที่เวลาเราลงจากรถเนี่ยแอร์จะได้ไม่ดับแล้วก็ผมลองเช็คดูให้ละคือเราสามารถปิดไฟรอบรถได้นะครับไฟด้านหน้าแล้วก็ไฟด้านหลังจะไม่มีไฟ Daytime ขึ้นมาเปิดติดค้างไว้ทำให้เวลาที่เราไปแคมป์เนี่ยมันไม่มีไฟไปแยงตานะครับก็คือเราต้องมาตั้งปิดที่ตรงนี้นะด้านข้างอันนี้ผมปิดไว้แล้วปกติเราจะตั้งไว้ที่ออโต้นะครับถ้าเราต้องการปิดก็แค่กดไปให้ปิดไว้นะครับเวลาที่เราเปิดให้ลมเย็นเนี่ยออกที่เบาะที่เราเห็นเป็นสีฟ้าๆอยู่ตอนนี้ก็คือตรงที่ลมเย็นมันขึ้นมานะครับจะเยอะอยู่ตรงเบาะนั่งด้านล่างส่วนพนักพิงเนี่ยก็จะมีอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับเบาะคู่หน้านี้เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่แต่มันไม่มีปรับดันหลังนะครับสามารถปรับเลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังยกเบาะสูงต่ำได้แล้วก็ยังไม่มีเมมโมรี่นะครับปรับไฟฟ้าทั้งคู่แล้วก็ไม่มีเมมโมรี่ตำแหน่งทั้ง2ที่นั่งเลยทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านหน้าในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังก็จะมีไฟอยู่ที่ตรงกลางนี้นะครับกดตรงนี้ลงไปก็จะเป็นไฟส่องลงมาบริเวณห้องโดยสารด้านหลังมาดูที่ช่องแอร์ด้านหลังนะครับในคันที่นำมารีวิวให้ดูเนี่ยแอร์มันยังเป็นช่องเดียวอยู่ก็คือเราต้องเลือกนะครับว่าจะให้แอร์เนี่ยเป่าไปที่ฝั่งไหนแต่คันที่จะขายจริงเขาบอกว่ามันจะเป็น2ช่องแยกกันแล้วนะครับสามารถใช้งานได้คนละอันไปเลยไม่ต้องแย่งกันแล้วก็มีช่อง USB-A มาให้1ช่อง USB-C 1ช่องส่วนตรงเนี้ยในเวอร์ชั่นต่างประเทศมันก็จะเป็นพวกปุ่มสำหรับเบาะอุ่นนะครับในไทยก็ไม่ได้ใช้งานก็ตัดฟังก์ชันนี้ออกไปมาดูที่ปุ่มบริเวณตรงคอนโซลกลางนะครับก็จะมีปุ่ม AC on off ปุ่มพวกไล่ฝ้าหน้าหลังปุ่มไฟฉุกเฉินอันนี้เราเลือกโหมดได้จากตรงนี้
Normal mode. Sport mode. Eco mode. แล้วก็ที่ปุ่มนี้ไม่ได้เป็นสวิตช์เอาไว้สตาร์ทหรือว่าดับเครื่องนะครับจะเป็นปุ่มของหน้าจอนี่พอเรากดปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นรูปนาฬิกาอีกทีก็เปิดตรงนี้กลับมาส่วนถ้าเราต้องการเปิดปิดตัวรถจริงๆเนี่ยหมายถึงสตาร์ทหรือดับเครื่องนะครับจริงๆแล้วสตาร์ทเนี่ยแค่เราเข้ามานั่งในรถแล้วเหยียบเบรกมันก็สตาร์ทแต่ว่าถ้าต้องการดับเครื่องเนี่ยที่ตรงนี้นะครับปิดระบบ power ยืนยันดับไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราเหยียบเบรกอีกหนึ่งทีมันก็จะเปิดกลับขึ้นมาดูที่ตรงนี้อีกทีนะครับก็จะมีพวกเปิดปิดบลูทูธปลดล็อกถัดมาก็คือฝาครอบช่องชาร์จถ้าเรากดตรงนี้ฝาช่องชาร์จด้านหน้ามันก็จะเปิดขึ้นมาเบรกมือก็ต้องเลือกจากตรงนี้นะครับแล้วก็ออโต้โฮก็ต้องมาเปิดปิดที่นี่เปิดปิด ESP Hill Descent ก็อยู่บนนี้แล้วก็เปิดกล้องนะครับแล้วก็ที่บวกตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มขึ้นมาได้อีกอันนี้เสียงสัมผัสปุ่มนะสมมุติผมปิดไว้ดูก็ไม่มีเสียงแล้วนะครับถ้าเปิดอันนี้ก็แสงสว่างหน้าจอเดี๋ยวดับเครื่องอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมให้ดูที่ตรงหน้าจอนี้เวลาเปิดขึ้นมานะครับว่ามีสัญลักษณ์อะไรบ้างถัดมาเนี่ยข้างๆหน้าจอตรงนี้เอาไว้ปรับแสงหน้าจอนะครับตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นได้ชัดแล้วก็ตรงเสียงเนี่ยที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้มันเอาไว้ปรับความดังของเสียงเตือนต่างๆนะเดี๋ยวผมลองเปิดไฟเลี้ยวให้ดูถ้าต้องการให้เสียงดังขึ้นให้เสียงเบาลงตัวลำโพงของเสียงที่ดังเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้กดเพื่อเปิดฝาชาร์จด้านหน้าเปิดด้านท้ายรถอันนี้ไฟตัดหมอกหน้าหลังแล้วก็ไฟหน้านะครับเราตั้งไว้เป็นออโต้อยู่อันเนี้ยบังคับเปิดเองเปิดไฟหลีแล้วก็ปิดอันนี้ก็คือตั้งไว้ออโต้เหมือนเดิมก้านด้านซ้ายของพวงมาลัยอันนี้จะเป็นพวกที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าอันนี้เราตั้งระดับนะครับเป็นออโต้หรือจะเปิดใช้งานหมุนตรงนี้นะครับหมุนเปิดปิดตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับดูที่รูปกล้องนะเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยกล้องมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีให้เราเห็นด้วยเป็นไฟเลี้ยวสำหรับคันนี้นะครับเวลาที่เราขับอยู่เนี่ยที่ความเร็วต่ำแล้วเราหักพวงมาลัยกล้องเขาจะเปิดให้อัตโนมัติด้วยนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวมาดูเมนูต่างๆที่มีให้ใช้งานบนหน้าจอนะครับต้องบอกว่าตอนเนี้ยเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเขามีภาษาไทยมาแล้วด้วยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ขายจริงนะครับขายจริงก็อาจจะมีบางส่วนแตกต่างออกไปอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเท่าที่มีตอนนี้ก่อนอันนี้คือหน้าโฮมนะครับถ้าเราอยู่ในหน้าอื่นแล้วเรากดปุ่มรูปบ้านเนี่ยมันจะกลับออกมาที่หน้านี้ในหน้าโฮมก็จะมีพวกเล่นเพลงเกี่ยวกับแบตเตอรี่การตั้งค่ารถแล้วก็มือถือนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนที่แต่ว่ายังใช้งานไม่ได้มาดูที่ตรงพลังงานนะครับแถบบนสุดเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าพลังงานเราเลือกได้ว่าจะเวลาที่ชาร์จเนี่ยจะให้มันหยุดชาร์จที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เมนูถัดมาการตั้งค่าการปล่อยมลพิษอันนี้อาจจะแปลยังไม่ตรงนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยมันจะมีเขียนว่าฟังก์ชันการคายประจุไฟฟ้าสู่ภายนอก
ก็เป็นการใช้งาน V2L นะครับที่เราปล่อยไฟจากในรถเนี่ยไปยังปลั๊กพ่วงให้เราสามารถใช้ไฟ220โวลต์ได้แล้วก็ถัดมาเนี่ยสามารถตั้งได้ว่าจะให้มันปล่อยไฟออกไปจนแบตเตอรี่ของรถเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ถึงตัดอันนี้ต่ำสุดคือได้ที่ 30% นะครับหรือเราสมมุติว่าเราไปแคมป์เนี่ยเราอยากให้แบตเตอรี่รถเราเหลือไม่ต่ำกว่า 60% เราก็ตั้ง 60% ก็ได้แล้วมันก็จะตัดไฟที่ปล่อยออกไปที่ปลั๊กนะครับลองดูการตั้งค่าอื่นๆอันนี้ก็การตั้งค่าการรีเจนนะครับว่าต้องการใช้ระดับไหนด้านล่างที่เป็นโหมดประหยัดพลังงานสูงสุดก็คือช่วงที่แบตเตอรี่เราเหลือน้อยๆเนี่ยแล้วเราต้องขับไปหาที่ชาร์จก็เปิดใช้ตัวนี้นะครับเขาก็จะไปให้แอร์เนี่ยมันทำงานแบบอาจจะตัดคอมเพรสเซอร์ออกไปไม่ให้ทำงานเหลือแต่ลมแล้วก็โหมดการขับขี่ก็จะเป็นโหมดอีโคนะครับถัดมาดูที่การตั้งค่ารถเข้ามาการตั้งค่ารถนะครับเมนูบนสุดเนี่ยจะเป็นการควบคุมทางลัดเราสามารถเลือกโหมดที่จะขับขี่ได้จากตรงนี้ด้วยเหมือนกันนอกจากปุ่มที่มีให้อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับลองเลือกเป็น normal mode เวลาเลือกก็จะมีบอกด้วยนะครับ Eco mode ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นเมนูเอาไว้ล็อกกระจกนะครับไม่ให้ปรับขึ้นลงได้เผื่อเด็กนั่งอยู่ข้างหลังแล้วจะกดกระจกขึ้นลงเนี่ยเราสามารถล็อกไว้ได้แล้วก็ที่ปุ่มตรงนี้เอาไว้ล็อกรถนะครับล็อกกับปลดล็อกมาที่เมนูการตั้งค่ารถยนต์นะครับอันบนสุดเนี่ยก็คือการปรับความหนืดของพวงมาลัยนะครับคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะมีสปอร์ตกับคอมฟอร์ตอันนี้เป็นภาษาไทยก็อาจจะเพี้ยนไปหน่อยแล้วเราก็ยังสามารถเลือกได้นะครับให้มันลิงก์กับโหมดการขับขี่เวลาที่เราเปิด normal มันก็จะเป็นพวงมาลัยคอมฟอร์ตเวลาเปิดสปอร์ตมันก็จะปรับพวงมาลัยให้เป็นสปอร์ตตามเราสามารถตั้งได้ตรงนี้ถัดมาตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่าความสูงของการเปิดประตูท้ายนะครับว่าจะให้มันกางขึ้นไปจนสุดหรือว่ากางไว้แค่ 50% ถัดมาที่เมนูนี้เป็นการแจ้งเตือนก็เลือกได้ว่าจะเป็นเฉพาะแสงไฟหรือแสงสว่างและลำโพงนะครับถัดมาล็อกอัตโนมัติอันนี้เวลาที่เราเดินห่างจากตัวรถก็จะล็อกให้เองนะครับแล้วก็ตรงนี้ตั้งได้ด้วยว่าเวลาที่รถปลดล็อกเนี่ยจะปลดล็อกทั้งหมด4บานเลยหรือว่าปลดแค่ฝั่งคนขับอันนี้มันเป็นรูปของรถที่ขับพวงมาลัยซ้ายนะครับเลยหันมาอยู่ตรงแดงๆตรงนี้แล้วก็อันนี้ตั้งเปิดปิดได้สำหรับไวเลสชาร์จของมือถือนะครับว่าจะเปิดหรือปิดคือเราอาจจะปิดก็ต่อเมื่อเวลาที่เราเอาพวกการ์ด RFID เนี่ยมาวางตรงช่องมือถือถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้พวกการ์ดมันก็จะเสียอันนี้แจ้งเตือนว่าเวลาที่ไม่ได้หยิบมือถือไปด้วยนะครับฟังก์ชันถัดมาเนี่ยปุ่มกดบนพวงมาลัยแบบกำหนดเองตรงพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีรูปดาวอยู่นะครับเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าจะให้ไอ้ปุ่มรูปดาวเนี่ยมันใช้งานเป็นคำสั่งอะไรแต่ก็มีแค่2อันให้เลือกนะครับมีสลับแหล่งเสียงอันนี้เอาไว้เปลี่ยนระหว่างวิทยุบลูทูธหรือ USB นะครับแล้วก็การตั้งค่ารถยนต์พอเรากดปุ่มดาวมันก็จะมาที่หน้าการตั้งค่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นพวกการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาให้มันเตือนว่าต้องเอาเข้าศูนย์แล้วประมาณนั้นนะครับรีเซ็ตบำรุงรักษาไมล์พวกเวลาเราเข้าไปเซอร์วิสแล้วก็กดรีเซ็ตแล้วก็ด้านล่างนี้ก็คือตั้งความไวของที่ปัดน้ำฝนนะครับถัดมาที่เมนู Smart Key เราก็ตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวกุญแจได้นะครับว่าจะให้มันปลดล็อกตอนเข้าใกล้รถหรือว่าตอนออกห่างจากรถการตั้งค่าต่างๆนะครับหรือว่าการต้อนรับก็คือเดินเข้ามาใกล้ๆรถไฟหน้าก็จะเปิดขึ้นกระจกด้านข้างก็กางออกแล้วก็ตรงนี้นะครับเปิดประตูท้ายโดยอัตโนมัติโดยการตรวจจับด้วยกุญแจรีโมทก็คือถ้าเรามีกุญแจรถอยู่เนี่ยเราไปยืนอยู่ตรงท้ายรถสักแป๊บหนึ่งมันจะมีไฟกระพริบพอไฟกระพริบให้เราถอยออกแล้วประตูท้ายก็จะเปิดนะครับแล้วก็ถัดมาที่การช่วยเหลือการขับขี่อันเนี้ยก็จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะครับแจ้งเตือนการออกตัวนี่เปิดใช้งานไว้อยู่อย่างเช่นเวลาที่เราจอดติดไฟแดงคันหน้าเคลื่อนที่ไปแล้วเรายังไม่ขับตามออกไปก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมาการแจ้งเตือนการปิดใช้งานระบบช่วยควบคุมความเร็วอัจฉริยะ
อันนี้ก็เวลาที่เราใช้พวก Adaptive Cruise Control นะครับเวลาที่เราปิดระบบเปิดระบบจะให้มันเตือนหรือเปล่าถัดมาช่วยจำกัดความเร็วอันนี้เวลามันอ่านเจอป้ายจำกัดความเร็วต่างๆมันก็จะโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอคนขับนะครับเรามาตั้งคัสตอมต่างๆได้ว่าจะให้มันเตือนแบบไหนบ้างเป็นแค่ไอคอนขึ้นมาหรือมีเสียงเตือนขึ้นมาด้วยอันนี้ถ้าเปิดใช้งานบางทีอาจจะรำคาญเราก็ปิดใช้งานได้นะครับซึ่งมันจะเปิดกลับขึ้นมาเองทุกครั้งเวลาเรากลับมาขับรถต้องคอยมาปิดแล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะอันนี้ถ้าเราเปิดไว้แล้วเราใช้ Adaptive Cruise Control แล้วตัวบนเนี่ยมันอ่านเจอป้ายจับความเร็วมันจะลดความเร็วลงมาให้สัมพันธ์กันกับป้ายจำกัดความเร็วนะครับระบบช่วยไฟสูงอัจฉริยะตรงนี้ก็คือเวลาเราใช้ไฟสูงออโต้นะครับก็ต้องมาเปิดที่ตรงนี้ใช้งานก็จะเขียนบอกว่าเมื่อเป็นไปตามเงื่อนไขระบบจะเปิดไฟสูงอัตโนมัติและเปลี่ยนไฟสูงต่ำโดยอัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ของรถนอกจากที่เราจะเปิดฟังก์ชันนี้แล้วนะครับเราต้องไปดันก้านไฟที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยให้มันขึ้นเป็นออโต้อยู่บนหน้าจอด้วยถัดมาที่ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้างอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานยังไงนะครับตอนที่ขับไปเชียงใหม่ลองดูแล้วเวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control แล้ววิ่งด้านข้างรถใหญ่ก็ไม่มีอาการอะไรนะครับไม่มีการเบี่ยงออกคือผมเคยเจอใน D-Pol นะอันนั้นถ้าเราเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control มันจะมีการเบี่ยงให้ห่างจากรถใหญ่ออกไปนิดนึงแต่คันนี้อันนี้ผมก็เปิดใช้แต่ว่ายังไม่เห็นมันเบี่ยงออกไปนะครับเตือนการชนต่างๆสมมุติว่าเราขับเข้าไปใกล้ๆคันหน้าก็จะมีเตือนขึ้นมาระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติอันนี้บางคันก็อาจจะต้องปิดนะครับเผื่อว่าขับในเมืองแล้วมันเบรกให้ฉุกเฉินแต่เท่าที่ผมใช้งานมาคร่าวๆก็ยังไม่เจอนะอันนี้พวกแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับแล้วก็ตั้งความไวของมันได้ว่าต่ำหรือสูงแล้วก็เลือกได้จะให้มันเตือนแบบไหนให้พวงมาลัยสั่นอย่างเดียวหรือมีเสียงด้วยหรือทั้ง2 อย่างก็ตั้งได้แล้วก็ฝั่งขวานี้ระบบช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลนเวลาที่เราขับเหยียบเส้นเลนแล้วเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับพวงมาลัยมันก็จะค่อยๆดึงเรากลับเข้ามาจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันสั่นๆอยู่นิดนึงแล้วก็ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนฉุกเฉินแจ้งเตือนประตูเปิดเวลาที่มีรถมาด้านหลังแล้วเราดึงเปิดประตูด้านข้างมันก็จะมีเตือนขึ้นมานะครับอันนี้ by Sport ระบบตรวจจับจุดบอดก็จะมีไฟเตือนขึ้นมาที่กระจกด้านข้างแล้วก็บนหน้าจอฝั่งคนขับก็จะมีเป็นสีแดงๆให้เราเห็นนะครับแล้วก็เตือนการเข้าใกล้ด้านหลังเวลาที่มีรถขับเข้ามาด้านหลังเราเร็วๆหน่อยเนี่ยมันก็จะเตือนขึ้นมานะครับอันนี้เตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลังเวลาเราจะถอยออกจากที่จอดเนี่ยถ้ามีรถกำลังขับมาอยู่มันก็จะเตือนขึ้นมาตั้งเบรกได้นะครับความรู้สึกเบรกถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น Comfort กับ Sport นะถ้าผมจำไม่ผิดตั้งความไวของการเบรกนะครับก็ตั้งได้ที่นี่แตะนิดๆแล้วมันเบรกจึ๊กทันทีหรือว่าต้องกดลงไปลึกสักหน่อยนะครับถัดมาที่การตั้งค่าแสงอันนี้ก็จะเป็นการปรับชดเชยมุมก้มเงยของไฟหน้าก็เลือกได้4ระดับนะครับถัดมาที่ไฟแต่งรถอันนี้ก็คือ Ambient Light นะครับเราเลือกได้ว่าจะให้มันเชื่อมโยงกับโหมดการขับขี่ตามจังหวะดนตรีหรือว่าจะตั้งเองก็ปรับได้นะครับเลือกความสว่างของ Ambient Light แล้วก็อันสุดท้ายความสะดวกสบายก็เป็นการปรับกระจกมองข้างนะครับสำหรับการปรับกระจกมองข้างเนี่ยนอกจากปรับที่ด้านแผงข้างของประตูฝั่งคนขับถ้าเรากดเข้ามาที่นี่ต้องเปิดเมนูนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถกดที่ปุ่มบนพวงมาลัยได้เลยถ้ากดฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็นการปรับของกระจกฝั่งซ้ายกดตรงฝั่งขวาของพวงมาลัยก็จะปรับที่กระจกฝั่งขวาอันนี้ก็เลือกให้มันพับอัตโนมัตินะครับเวลาที่ล็อกรถแล้วก็การตั้งค่าท้องถิ่นนะครับอันนี้เป็นการตั้งค่าของระบบคันนี้มีทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาดูตรงที่ระบบนะครับก็เลือกภาษาได้เนี่ยภาษาอังกฤษภาษาไทยวันที่จะให้โชว์เป็นรูปแบบไหนเป็น24ชั่วโมงมีสอบเทียบวันที่และเวลาอัตโนมัติอันนี้ดูตามไทม์โซนนะครับแต่ว่าคันนี้มันไม่ได้ใส่ซิมผมไม่แน่ใจว่า
มันจะเทียบเวลายังไงการตั้งค่าหน่วยก็จะให้บนหน้าจอตรงคนขับเนี่ยโชว์เป็นไมล์หรือว่ากิโลเมตรหน่วยของอัตราสิ้นเปลืองเอาเป็นวัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรหรือว่ากิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรหน่วยของแรงดันลมยางก็ตั้งได้ที่นี่แล้วก็เวอร์ชันตอนนี้นะครับก็คือ 2.2.0 ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ขายจริงสมมุติว่าเขาอัพเป็นเวอร์ชันใหม่เมนูก็จะต่างกันออกไปนะครับก็ต้องดูตรงที่เมนูเนี้ยว่ามันตอนที่ผมรีวิวเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันนี้ตอนที่มีรถคันที่ขายจริงเนี่ยมันยังเป็นเวอร์ชันเดียวกันอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็รีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานนะครับถัดมาที่แสดงอันนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า display เนี่ยเราเลือกได้นะครับให้มันเป็นสีดำสีขาวหรืออัตโนมัติเนี่ยมันจะตามช่วงเวลาที่เราตั้งนะครับว่า6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นให้มันเป็นสีขาวหลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีดำเราเซตเวลาเองได้นะแล้วก็การตั้งค่าความสว่างอันนี้ตั้งแยกกันได้นะครับจอฝั่งคนขับแล้วก็จอตรงกลางอันนี้ทำความสะอาดหน้าจอมันก็จะล็อกจอไว้ให้เราสามารถเช็ดได้โดยที่มันไม่ไปเข้าเมนูอื่นนะครับเขาบอกว่ากดค้างไว้5 วิเพื่อออกจากไอเมนูนี้แล้วก็เสียงอันนี้จะเป็นการสั่งงานด้วยเสียงนะครับเป็นการตั้งค่าการสั่งงานด้วยเสียงจริงๆอันล่างนี้น่าจะเป็นเขียนว่าการสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นการตั้งพวกระดับเสียงต่างๆนะครับเสียงแจ้งเตือนในรถเสียงเพลงบลูทูธเราจะให้อันไหนมันดังขนาดไหนอันนี้ระดับเสียงความเร็วรถก็คือเวลาที่เราขับรถเร็วขึ้นเสียงภายนอกมันดังขึ้นจะให้มันชดเชยโดยการปรับเสียงเพลงดังขึ้นตามหรือเปล่าก็ตั้งได้จากที่นี่นะครับเสียงเตือนว่าจะให้เตือนเป็นแบบไหนแล้วก็ปรับเอฟเฟกต์เสียงก็คือ Equalizer นะครับที่เราปรับเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมความสมดุลเสียงอันนี้เป็นบาลานซ์นะครับหน้าหลังตำแหน่งเสียงตรงไหนคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็บลูทูธดูที่ภาพพาโนรามาอันนี้เป็นกล้องรอบคันนะครับเลือกดูทีละมุมได้ดูแบบ3 มิติอันนี้เราตั้งค่าได้ด้วยนะครับมันจะมีเซตติ้งอยู่ตรงนี้ตรงโปร่งใสเป็น 0% ก็คือทึบนะครับไม่โปร่งใสก็จะเป็นลดสีเข้มขึ้นมาหรือ 100% รถก็จะหายไปเลยนะครับอันนี้พวกการตั้งค่าของกล้องต่างๆเนี่ยเวลาที่เราเลือกมุมไหนเนี่ยมันก็จะเอาภาพขึ้นมาโชว์แบบเต็มๆแล้วก็จะสังเกตเห็นตัวอักษรตรงนี้นะครับเป็นตัวบอก R ก็คือฝั่งขวา B ก็คือด้านหลัง F ฟอนต์ด้านหน้าแล้วก็ L ด้านซ้ายลองดูคู่มือการใช้งานนะคู่มือการใช้งานเขาก็ทำเป็นรูปไว้ดีเลยนะครับลองดูการตั้งค่ารถก็มีเมนูให้ดูก็สะดวกดีนะครับเนี่ยมีภาพประกอบแล้วก็จัดมาในรูปแบบที่ดูง่ายคู่มือการใช้งานของคันนี้ก็ทำมาดีนะครับมันดูง่ายดีแล้วก็มาดูที่เมนูแอร์นะครับตรงนี้ปรับความแรงของแอร์พวกไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลังปรับทิศทางของแอร์แล้วก็ปรับอุณหภูมิคันนี้มี2โซนนะครับซ้ายกับขวาส่วนด้านหลังเนี่ยจะอิงตามของผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็มาตรงที่นั่งอันเนี้ยคันเนี้ยที่นั่งมีเป่าลมเย็นด้วยนะครับสำหรับเบาะคู่หน้ามาดูที่การตั้งค่า
อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการระบายอากาศต่างๆในห้องโดยสารที่มุมด้านบนขวานะครับตรงเนี้ยมันจะมีคูลิ่งอย่างเร็วเวลาที่เราขึ้นรถมาแล้วร้อนๆนะครับเราเปิดใช้งานตรงคูลิ่งอย่างเร็วเนี่ยมันจะปรับทุกอย่างให้เย็นสุดนะครับแอร์แรงที่สุดอุณหภูมิต่ำสุดแล้วก็เปิดลมให้ออกจากเบาะคู่หน้าทั้ง2เบาะเลย สำหรับใครที่ได้ดูรีวิวแล้วก็กำลังสนใจรุ่นนี้นะครับรอการประกาศราคาอย่างเป็นทางการอีกทีได้จาก Omoda Thailand นะครับคาดว่าตัวราคาเนี่ยน่าจะประกาศภายในปลายไตรมาสที่3นี้แล้วก็ในเรื่องของศูนย์บริการนะครับเท่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยเริ่มต้นเขาจะเปิดประมาณ36แห่งนะครับทั่วประเทศไทยเลยดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเว็บของ Omoda Thailand นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็มีแผนที่จะเปิดโชว์รูมเพิ่มอีกหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการดำเนินการก่อสร้างนะครับส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดราคานะครับตอนนี้ก็รอในเรื่องของโชว์รูมด้วยนะครับรอให้พร้อมที่จะขายก่อนแล้วก็เปิดราคาทีเดียวมีรถพร้อมส่งมอบเลยในเรื่องของฟังก์ชันและสมรรถนะนะครับอันนี้เราก็ได้นำไปทดสอบให้ดูแล้วนะครับสมรรถนะในการขับขึ้นเขาโดยที่บรรทุกน้ำหนักขึ้นไปด้วยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแล้วก็ขึ้นสัญลักษณ์เต่านะครับฟังก์ชันที่ให้มาก็ครบครันที่ผมชอบก็คือเวลาเราเดินทางไกลนะครับคันนี้ก็
มีเบาะเป่าเย็นมาด้วยแล้วก็แอร์ของเขาเนี่ยถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับมันจะมีโหมดที่ทำความเย็นแบบรวดเร็วเนี่ยผมลองใช้งานดูแล้วถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับจอดรถไว้กลางแดดเราขึ้นมาบนรถเราก็กดฟังก์ชันนี้ใช้งานได้เลยหรือว่าถ้าเรายังไม่ได้มาที่รถเนี่ยเราก็สามารถกดที่รีโมทนะครับให้แอร์เนี่ยทำงานรอก่อนที่เราจะมาที่รถได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณครับ 3, 2, 1.